เข้ามาคุยในหัวข้อบริการอะไรที่อยู่บนคลาวด์ที่น่าใช้ที่สุดใช่ไหมหัวข้อผมเป็นอย่างนั้นนะครับชวนคุยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมเชียงใหม่นะครับน้ำท่วมเชียงใหม่ไอ้บริการที่เป็นคลาวด์นี่มันก็ดีเหมือนกันนะครับน้ำท่วมเชียงใหม่ลองดูนะว่าเราแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เหมารวมทุกอันนะครับนะช่วงนี้ผมมีงานหนึ่งที่ผมทำแล้วก็จัดการให้นะครับลูกค้าหลายๆที่2-3ที่แล้วกันที่ที่ให้บริการอยู่นะครับที่ผ่านมานี่เรื่อง cloud service หรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นเทรนด์เนาะเป็นกระแสหลายๆองค์กรเขาก็ไปใช้นะครับบางบางที่ใช้ทั้งระบบเลยนะครับบางที่ก็ไม่ใช้บางที่ใช้บางส่วนนะก็เลยชวนคุยว่าแล้วบริการอะไรที่มันน่าจะเอาขึ้นคลาวด์แล้วมันช่วยเรานะครับผมไม่แน่ใจว่าพวกเราที่ทำงานด้านไอทีกันเนี่ยที่องค์กรของตัวเองหรือบริษัทเราเนี่ยมันใช้คลาวด์หรือเปล่านะครับที่พี่รักเจอเนี่ยในประสบการณ์ในหน้างานที่เจอนะครับแน่นอนว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เอาขึ้นคลาวด์หมดพวกเรารู้นะว่าเทรนด์ของการใช้ระบบไอทีในองค์กรเพื่อเสิร์ฟธุรกิจเราเสิร์ฟองค์กรเราเนี่ยมันมีหนึ่งละก็คือ on prem ใช่ไหม on premise ที่เรารู้นะครับ on premise ที่เรารู้อันที่สองก็คือไปซื้อบริการ cloud as a service อย่างเช่นแพลตฟอร์ม as a service นะครับบางคนก็ไปเช่านะครับบน Azure เลยหรือ Amazon หรือแล้วแต่มันมีหลากหลายเนาะตอนนี้มันมีหลากหลายมากนะครับมันมีขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณเกรียงไกรสวัสดีครับนะหลายๆคนก็ไปเช่า as a service เลยนะครับหรืออีกอันนึงก็คือ software as a service พี่รักเองก็ใช้นะครับปัจจุบันก็ใช้อยู่นะ Firewall as a service ก็มีนะปัจจุบันพวกเราได้ใช้กันไหมนะครับได้ใช้กันไหมนะครับมันเข้ากับบรรยากาศน้ำท่วมพอดีที่เชียงใหม่มันน้ำท่วมวันนี้เป็นวันนี้วันที่8นะครับพี่รักเองเนี่ยเมื่อเช้าเข้าไปกว่าจะถึงออฟฟิศรถโคตรติดเลยในเชียงใหม่รถติดมากเลยนะใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่ตอนนี้จริงๆก็เชิญชวนนะจะได้ช่วยคนเชียงใหม่หน่อยเชิญชวนมาเที่ยวเชียงใหม่กันหน่อยนะมันจะหนาวแล้วนะคนเชียงใหม่เขาเจอสภาพเศรษฐกิจแบบน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับ2รอบเนี่ยอาจจะไม่แย่เท่าแม่สายแต่ว่าก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับพอนึกถึงว่าน้ำท่วมเนี่ยบางที่นี่ท่วมอกเลยนะครับ ท่วมอกท่วมหัวเนี่ยย่านเศรษฐกิจนะครับคิดดูแล้วกันนะสมมุติว่าเราไม่ได้วางแผนเนี่ยเรามีห้อง Data Center ใครจะทำห้องเซิร์ฟเวอร์ห้อง Data Center ในบริษัทอย่าไปทำชั้น1นะอย่าไปทำชั้น1อะนะครับเพราะว่าน้ำมาอย่างเชียงใหม่เนี่ยน้ำมาเนี่ยโอ้โฮนะครับหนักเลยต้องไปย้ายของย้ายเซิร์ฟเวอร์คงไม่ไหวนะครับหนักเลยนะครับดังนั้น Data Center ในการที่จะทำห้องเซิร์ฟเวอร์นะดูฮวงจุ้ยด้วยไม่งั้นนะครับเผื่อเจอน้ำมามันเอาไม่ทันเพราะระบบไอทีมันจะมาถอดสายโยกอย่างเงี้ยมันเสียหายได้นะครับมันไม่มันไม่ได้ง่ายนะในการที่จะย้ายของใน Data Center นะดังนั้นเพื่อนๆทุกคนที่ดูแลห้องเซิร์ฟเวอร์ห้อง Data Center เนี่ยกรุณาวางแผนเรื่อง Data Center ของตัวเองด้วยโดยเฉพาะอยู่ในนิคมต่างๆนะครับน้ำมามันเอาไม่ทันบอกเลยมันมาเร็วมากและก็อย่าชะล่าใจนะครับชะล่าใจผมแวบมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะที่เชียงใหม่เนี่ยมันน้ำท่วมรอบแรก11พฤศจิเอ๊ย11กันยายนใช่ไหม11กันยายนนะครับโทษที11กันยายนแล้วเสร็จปุ๊บผ่านมานะครับเขาพยายามเราก็กำลัง Big Cleaning ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ Big Cleaning นะครับโซนไหนที่มันท่วมเขาก็ Big Cleaning นะครับพอมาเจอพายุวันที่เนี่ยแหละ4-5เนี่ยนะวันที่3-4-5นะครับจำชื่อพายุไม่ได้แล้วฝนตกนะครับ
ครั้งนี้พวกเรารู้ไหมว่าน้ำท่วมเชียงใหม่มันมาจากไหนมันมาจากทางเชียงดาวแม่ริมนะครับเนี่ยมันมาจากทางเชียงดาวแม่ริมผมอยู่โซนผมอยู่โซนสันกำแพงนะครับครั้งก่อนน้ำมาแรงจากทางพวกเราเคยไปเที่ยวแม่กำปองใช่ไหมอำเภออำเภอแม่ออนสันกำแพงมันอยู่ใกล้กันนะครับฝนตกบนทางดอยแม่กำปองเนี่ยมันก็ไหลลงมาทางสันกำแพงนะครับมีบางหมู่บ้านที่มันท่วมหนักเลยหนักจริงนะคือมาปุ๊บปีนี้อันตรายมากคือภูเขาหัวโล้นมันเยอะกับมันก็แปลกตรงที่ว่าฝนตกมาเนี่ยทำไมน้ำฝนมันไม่ซึมลงดินบ้างเลยนะไม่ซึมลงนี่ขนาดว่าโซนที่มันเป็นป่านะโซนแม่กำปองนี่ป่าเยอะไม่มีภูเขาหัวโล้นแต่น้ำนี่ต้องบอกว่าฝนมันตกเยอะกว่าปกติเยอะนะครับแล้วก็เลยไปแถวๆแม่ขจารพวกเราคงได้มาเที่ยวบ่อยเชียงใหม่แม่ขจารมีแต่ภูเขาหัวโล้นแล้วก็ภูเขาหัวโล้นนี่มันปลูกอะไรปลูกพวกข้าวโพดปลูกข้าวโพดพวกเรามาภาคเหนือนะบางคนไปเที่ยวปายไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนใช่ไหมโน่นโซนโน้นภูเขาหัวโล้นเยอะมากเชียงรายเนี่ยยิ่งเยอะเยอะมากเลยแล้วพอฝนตกหนักก็อย่างที่เห็นนะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปยึดเกาะหรือดูดซึมใช่ไหมมันก็ไหลหลากลงมานะครับไม่รู้เขาจะเข็ดหรือเปล่าที่เขาไปปลูกข้าวโพดบนดอยนะครับผมคิดว่าอ่าชาวบ้านที่เขาอยู่บนดอยเนี่ยอาจจะเลือกอาชีพลำบากนะคือตอนนี้มันมีเรื่องเผากับเรื่องเผากับเรื่องฝนตกนี่แหละแต่เรื่องฝนตกนี่หนักนะเพราะดินสไลด์ดินถาโถมลงไปที่บ้านเขาอย่างเงี้ยมันเสียหายไงใช่ไหมพวกเราเห็นโอ้โหโคลนเนี่ยอย่างแม่สายเนี่ยโคลนเยอะมากก็มาจากทางพม่ามาทางอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เล่าให้ฟังตอนนี้เชียงใหม่เนี่ยที่ตัวเมืองเนี่ยแห้งแล้วอย่างที่ออฟฟิศผมก็แห้งนะครับแห้งวันนี้แหละนะเมื่อวานยังไม่แห้งแต่แห้งมื้อเช้าแห้งแล้วก็ไปคลีนนิ่งปัญหาของการคลีนนิ่งตอนนี้ก็คือว่าไม่มีน้ำประปามันก็เสียหายเยอะเลยนะครับเขาก็พยายามที่จะ recovery กลับขึ้นมาอยู่นะตอนนี้ทั้งเมืองก็เลยปั่นป่วนคงมีคนจำนวนมากนะคนเชียงใหม่ไม่อาบน้ำ คิดว่าอย่างนั้นนะคนเชียงใหม่เยอะมากไม่อาบน้ำนะครับโอเคผมก็เล่าให้ฟังเนาะนิดหน่อยเล่าแล้วไหนๆก็เล่าแล้วนะตอนนี้มวลน้ำจากเชียงใหม่เนี่ยมันกำลังไปทางอำเภอสารพีนี่โดนหนักนะมีหมู่บ้านที่จมน้ำเยอะมากเลยครับคือรถจมน้ำเยอะมากเลยครั้งนี้นะครับที่ออฟฟิศผมจอดรถไว้เหมือนกันรถบริษัทนะครับแต่บ้านพี่รักเองไม่ท่วมนะเพราะบ้านพี่เนี่ยนะครับอยู่โซนด้านนอกเนี่ยที่อยู่ตอนนี้คืออยู่โซนด้านนอกนะครับแต่ที่กระทบก็คือที่บริษัทนะที่เห็นรูปนะที่เห็นคลิปนะครับที่บริษัทนะครับปลาคาร์ฟเนี่ยออกมาว่ายแล้วก็ตายกันเกลี้ยงเลยครับก็ต้องล้างบ่อล้างโคลนกันไปนะนั่นแหละหมู่บ้านอะไรนะการกระดกวิว15นี่น้ำท่วมแล้วก็ตอนนี้น้ำกำลังไหลไปลำพูนก็จะไหลลงไปทางโน้นแหละนะครับใครอยู่กรุงเทพก็ต้องรอแหละนะครับ2-3วันนี้แต่ว่าก็อาจจะจัดการได้เพราะมันมีเขื่อนภูมิพลเขื่อนอะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็หวังว่าจะไม่เกิดอะไรกับทางโซนนนทบุรีกรุงเทพแต่พวกอยุธยานี่ผมคิดว่าอาจจะท่วมนะได้ข่าวก็ท่วมนะครับก็มันเป็นภัยพิบัตินะครับงานไอทีช่วงนี้พี่รักยุ่งเหมือนกันนะยุ่งเหมือนกันมันมีงานเยอะนะครับช่วงนี้งานเยอะมี implement firewall ด้วยนะครับ firewall ที่กำลังทำอยู่เป็น Palo Alto นะครับตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ firewall Palo Alto นะครับในองค์กรบางที่เนี่ยเขาใช้ firewall หลายยี่ห้อนะที่ไปทำให้อยู่เนี่ยมี Palo Alto มี FortiGate นะครับซึ่งก็จะเป็นการผสาน firewall หลากหลายยี่ห้อกันทำงานร่วมกันนี่ที่ทำอยู่กับอีกอันนึงก็คือที่ชวนคุยในคลิปนี้ก็คือจะได้ความรู้ไปด้วยกันนะบริการคลาวด์อะไรที่น่าใช้ที่เราควรจะใช้นะครับก็บริการที่พี่รักพูดเนี่ยคือบริการเมลอีเมลนะครับอีเมลพวกเราใช้เมลอะไรฮะพวกเราใช้ Gmail ไหมพวกเราใช้ Microsoft Office 365ไหมนะครับที่พี่รักเองใช้ Office 365นะครับเดิมทีเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ขนาดขององค์กรเนี่ยมันมีหลายๆขนาดใช่ไหมมันมีหลายไซส์นะครับองค์กรที่มีจำนวนคนเยอะๆนะองค์กรที่มีจำนวนคนเยอะๆนะครับ Facili Facility ที่เรามีเนี่ยอันได้แก่1นะครับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีคนเยอะๆ นะครับแบบนี้อาจจะต้องคิดนะครับต้องคิดหนักขึ้นว่าควรจะไปคลาวหรือเปล่าควรจะไปคลาวหรือเปล่านะพี่จะพูดถึงเรื่องบริการเมลนะเฉพาะบริการเมลก่อนนะครับถ้าท่านไหนฟังแล้วก็เห็นต่างจากพี่ก็แย้งกันมาได้นะนี่มันเป็นประสบการณ์และข้อคิดเห็นองค์กรพี่รักเองเนี่ยมี 10-15 คนนะครับบริษัทไอทีจะไม่ใหญ่จะไม่ได้ต้องการคนเยอะมากในบางช่วงเวลาก็10 คน11 คน7 คน8 คนแล้วแต่ช่วงไม่ได้เน้นเรื่องจำนวนคนดังนั้นถ้าเราบริษัทเราเนี่ยมันไม่ได้เยอะองค์กรเราคนไม่ได้เยอะสมมติต่ำกว่า20แล้วกันต่ำกว่า20อินเทอร์เน็ตในองค์กรของพี่รักเอง1เราก็ใช้อินเทอร์เน็ต FTTX ธรรมดา1กิกทับ500เมกหรือมากกว่าก็ได้1เส้น2เส้นก็ไม่มีปัญหาอะไรอินเทอร์เน็ตปัจจุบันสเตเบิลมากนะครับสมัยก่อนมันอาจจะไฟเบอร์ขาดนั่นนู่นนี่บ่อยใช่ไหมแต่ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตนะต่อให้มีแค่เส้นเดียวจากประสบการณ์ที่ใช้จะใช้ 3BB จะใช้ AS 1 ปีดาวน์ไทม์น้อยมากขาดน้อยมากสมัยก่อนมันคอร์รัปบ่อยใช่ไหมก็ไม่เสถียรก็มีที่มาว่าเราต้องมีอินเทอร์เน็ต 3BB TOT แต่ที่ไหนได้ไอ้ชุมสายมันมาด้วยกันนี่ไล่ตรงเสาไฟมาด้วยกันพอขาด1จุดมันก็ขาดทุกยี่ห้อที่เจอนะครับองค์กรที่ขนาดเล็กเราไม่อยากจ่ายเยอะเราไม่อยากจ่ายเยอะเราไม่อยากจะตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อทำเมลองค์กรเล็กๆอย่างเราเพื่อทำเมลซื้อ Microsoft Exchange On-Prem มา implement ใช่ไหมซื้อ Exchange Server มา implement เพื่อ10-20 mailbox มันดูไม่คุ้มพอเอา Exchange มา implement สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ Email Security Gateway นั่นไงก็ต้องมีอีก1บล็อก Mail Security Gateway License Exchange License Windows Server บล็อก Firewall ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันเยอะนะค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วก็กลายเป็นว่าเราต้องมา maintain ดูแลระบบเมล on-prem ที่เป็น Exchange Server หรือเป็นอีเมลอื่นก็ได้แต่ฮิตสุดก็คือ Exchange Server ต้องยอมรับว่า Exchange Server เป็นเรื่องที่ดีนะครับนั่นแหละถ้าองค์กรคนไม่เยอะแล้วลงทุนแบบนี้อีกอันนึงก็ต้องฟิก IP ฟิก IP ก็ต้องไปซื้อฟิก IP ที่มันเป็นแบบ static ฟิก IP ที่มันมีความน่าเชื่อถือสูงอีเมลมันเป็นบริการที่ต่างจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ Public Application นะเพราะมันจะต้องมีการทำ revert IP PTR record ใช่ไหมมันต้องทำ pointer record นะมันต้องทำ pointer IP ชุดนั้นจะต้องเป็น static จริงๆไม่ใช่ static คือ fix IP เนี่ยแบบ dynamic fix IP มันมี2แบบฟิกก็คือ IP มันไม่เปลี่ยนแต่มันเป็น dynamic อย่างเงี้ยความน่าเชื่อถือของ IP ก็ไม่ได้นะครับพี่รักเองก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นวุ่นวายมากเราไม่เอาเด็ดขาดแม้กระทั่งดีไซน์ระบบให้ลูกค้าพี่รักอย่างเงี้ยพี่รักก็ไม่ดีไซน์ที่จะต้องมี on-prem นะครับก็ซื้อ Microsoft Office 365ใช้ปัจจุบันใช้365อยู่นะครับซึ่งสิ่งที่ได้ก็คือองค์กรเราไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องเมลนะครับไม่ต้องมาปวดหัวกับเรื่องเมลนะครับก็ไปใช้ tenant สร้าง user ซื้อนะครับซื้อ license เพิ่มนะครับ license ซื้อเป็นเดือนก็ได้ prorate ก็ได้ใช่ไหมครับบางเคสมีการทำงานร่วมกับ outsource ที่ต้องแบบอยู่ 2-3 เดือนอย่างเงี้ยเราก็ซื้อ 2-3 เดือนได้เห็นไหมดีนะซื้อ 2-3 เดือนได้มันทำให้นะครับยืดหยุ่นนะครับนะทีนี้ถ้าองค์กรของเรามันใหญ่ล่ะสมมติว่าบริษัทพวกเรามันใหญ่มีหลายคน50 คนนะครับ50 คนต้องมานั่งดูค่าใช้จ่ายละว่า
ต่อปี50คนมันกี่บาทถ้าเทียบกับต้องไปถ้าไม่มี facility อย่างอื่นนะถ้าไม่มี facility อย่างอื่นอย่างเช่นบริษัทเรามีห้อง data center อยู่แล้วมีห้องเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีมีไฟวอลอยู่แล้วมี lead line อยู่แล้วถ้าองค์กรเรามีแบบนี้อยู่นะการที่ซื้อ exchange มาแล้วก็มาคำนวณโดยรวมเนี่ยนะครับ implement เนี่ยถ้ามี IT ด้วยนะถ้ามี IT ที่เข้าใจสกิลเรื่องนี้แล้วทำในองค์กรมันจะอันนี้ก็จะช่วยเซฟได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องมี facility นะเรามีเซิร์ฟเวอร์นะครับ exchange ลงบน VM ใช่ไหมครับลงบน VM เราซื้อFortimail หรือSpam Firewall หรือ Firewall เนี่ย Mail Security Gateway มาใช่ไหมครับโดยภาพรวมการลงทุนแล้วถ้าเทียบแล้วเอามารวมๆกันแล้วหาร100หาร50กับ Cloud นะครับหลายๆองค์กรก็บอกว่าเอ้ยไป Cloud ดีกว่าไปอีเมลอยู่บน Cloud ดีกว่านะครับ Microsoft Office 365เนี่ยแพ็กเกจที่มันมีเมลมันเริ่มต้นตั้งแต่ Business Basic นั้น Business Basic ได้อีเมล50กิกได้ OneDrive ได้Microsoft Teams ใช่ไหมนั่นแหละนะครับข้อดีคือคล่องตัวเราไม่ต้องมากังวลแล้วนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะข้อเสียการใช้คลาวด์มันมีนะมีตรงที่ว่าถ้าเราจะต้องจ่ายถ้าสมมติว่าองค์กรเราใช้100ไลเซนส์ปีหนึ่งเราต้องจ่าย100ไลเซนส์คูณสมมติติ้งต่างไป 2,000 100คูณ 2,000เดี๋ยวนะเคาะกันนะไม่อยากสุ่ม4สุ่ม5 100ไลเซนส์สมมติใช้แบบ Office 365 Business Basic ผมอาจจะไม่รู้ราคา Google นะไม่ค่อยได้ implement Google นะครับเพราะว่าในเชิงการ deliver service หรือพวกนี้โดยมากมันก็เป็น Microsoft Office นะครับสมมุติ 2,000 นะคูณกับ100ไลเซนส์มันจะตกปีละ200,000นี่นะ100ถ้าสมมติเมลอย่างเดียวนะ200,000มีตัวเปรียบเทียบเลยนะนี่ Office 365 200,000ต่อปีถ้าเป็น Microsoft Exchange Server ก็ต้องมี License Windows Server License Microsoft Exchange บวก Cal เกิน 200,000 แล้วแน่นอนคุณต้องมี Fortimail อีกนะคุณต้องมี Mail Gateway ยี่ห้ออะไรก็ได้ Interscan Message Security Kaspersky Mail Security หรืออะไรหลายยี่ห้อรวมทั้งคุณจะต้องมีอินเทอร์เน็ตลีดไลน์ฟิก IP เกรดดีที่แบบไม่ติดแบ็คลิสต์ด้วยนะนั่นไงพอรวมกันเป็นร้อยเอาจริงนะจะต้องมาเมนเทนของ IT อีกถ้าเอา 200,000 มาเทียบกับไอ้เจ้านี่กับที่เป็นออนพรีมนะแน่นอนว่า 200,000 น่าลงทุนกว่าเนี่ยและไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องโดนโจมตีเรื่องฟิก IP แน่นอนอาจจะโดนโจมตีได้นะครับอาจจะโดนโจมตีได้แต่ Microsoft เองก็มีกลไกในการป้องกันหรือ Google G Suite ก็มีกลไกในการป้องกันเรื่องอีเมลใช่ไหมหรือใครอยากป้องกันระบบเมลที่มันอยู่บนคลาวด์มากขึ้นมันก็ไปซื้ออีเมลเกตเวย์แบบคลาวด์ได้เหมือนกันนะปัจจุบันมีนะ Office 365 สามารถที่จะ on top เพิ่มเติมคือแทนที่จะเมลเข้า Office 365 ใช่ไหมก็ไปซื้อ Service Cloud as a Service ที่เป็น Mail Security Gateway MX Record มันก็จะไม่ได้อยู่ที่ 365 จะไปอยู่ที่ Mail Security Gateway ก่อนนะก็ทำการกรองสแปมอะไรต่างๆก่อนแต่ของ Microsoft เอง Mail Security Gateway ที่อยู่หลังบ้านเขาก็มีเก่งพอสมควรนะ Edge Protection มันเรียกว่า Defender Firewall Security ที่อยู่บน Office 365 มีนะสามารถบล็อกนั่นโน่นนี่ Blacklist มันก็เช็คอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่นะถ้าเราใช้คลาวด์ระบบเมลเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับดังนั้นพี่รักเองก็ไม่อยากมานั่งเสียเวลามา maintenance ระบบเมลแล้วนะถ้าจะว่ากันไปนะครับไปโฟกัสกับระบบอื่นๆดีกว่าแต่ Active Directory ในองค์กรเราจำเป็นจะต้องมีนะจำเป็นจะต้องมี
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่รักก็มี migration Microsoft Exchange ซึ่งพี่implement ให้ลูกค้าพี่รักเองนะครับขึ้นไป365ทำไมถึงย้ายจาก Microsoft Exchange Microsoft Exchange มันมีข้อดีคือซื้อแล้วนะครับซื้อขาดซื้อเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยคืนทุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะจ่ายครั้งเดียวใช่ไหมครับคือลูกค้าเดิมก็มี facility คือมีเซิร์ฟเวอร์ทำ virtualization อยู่แล้วมีทรัพยากร RAM Memory CPU Disk อยู่แล้วมีระบบ Backup ลงทุนอยู่แล้วใช่ไหมนะมี Firewall ลงทุนเพิ่มได้นะครับข้อดีของ Exchange อย่างหนึ่งที่เห็นเลยคือสมมุติเราซื้อ License 40สมมุติขึ้น License 40แต่ว่ามีพนักงานเพิ่มมา10เป็น50คำถามคือในเชิงปฏิบัติจะต้องซื้อ License ทันทีหรือไม่คำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องซื้อทันทีเพราะไม่ได้ล็อก Exchange Server ไม่ได้ล็อกดังนั้นคุณมี40วันนี้คุณเพิ่ม10ได้เลยทันที Cal มันไม่ได้ล็อกมันเป็น agreement มัน trust นะครับถ้าเขาไม่มาตรวจก็ไม่มีใครรู้นั่นจริงถ้าจะว่านไปแต่ว่าด้วยวิธีระเบียบปฏิบัติที่ถูกต้องธรรมาภิบาลในองค์กรก็คือก็ต้องตรงไปตรงมาเรามี50ก็ซื้อเพิ่มอีก10ทำ budgeting ซื้อเพิ่มอีก10ให้ครบก็เป็น50แต่ในเชิงปฏิบัติคือเพิ่มก่อนได้เลยไม่มีปัญหาแต่ต่างกันกับ Office 365คือนะครับคุณมี45คุณจะเพิ่ม40คุณมี40คุณจะเพิ่มเป็น50ต้องทำไงก็ซื้อเพิ่มโอเคไหมครับซื้อเพิ่มซื้อแคลเพิ่มนะครับเราอาจจะซื้อ40ตั้งแต่ต้นปีละมกราสมมติเพิ่งขึ้นตอนมกรา2567 40นะครับพอตอนนี้มันเดือน10ใช่ไหมซื้อเพิ่มอีก10นะครับมันจะเริ่มต้นไม่เท่ากันแล้วมันก็สามารถจัดการให้เริ่มต้นเท่ากันได้นะคือหมดล็อตแรกที่ซื้อตั้งแต่เดือนมกรา67ซึ่งมันก็จะหมดสิ้นปีนี้นะครับอีก10ไลเซนส์เราก็ซื้อแค่เดือนมกราโทษทีเดือนตุลาวันเวลาเท่าไหร่บวกไปนะครับจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือ2เดือนกับอีกไม่กี่วันเป็นต้นวันเนี่ยไม่แน่ใจแต่เป็นเดือนได้แน่นอนเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วให้มันหมดพร้อมกันมันก็จะไปเฉลี่ยหมดพร้อมกันเวลาบริหารจัดการไลเซนส์มันก็จะง่ายมันมีโปรเรทก็คือไม่ต้องเป็นเต็มปีเป็นรายเดือนรายวันเขานับกันเลยนั่นคือข้อดีเนี่ยเป็นบริการที่พี่อยากจะให้พวกเราพิจารณาเอาไปใช้นะเพราะว่าใครก็ตามดูแล Exchange อย่างยาวนานควรจะไปโน้มน้าวผู้บริหารเทียบค่าใช้จ่ายกันดูนะครับเป็นบริการที่ไม่ต้องมานั่งถึงเรื่องเอ่อติด Blacklist IP เราไม่ติดแต่ Range ของ IP ของ MX Record ต่อให้เป็น provider เจ๋งขนาดไหนก็มีโอกาสติดอย่างนี้เป็นต้นนะครับช่วยได้เยอะเนี่ยล่าสุดพี่รักก็ไป migration ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือ migration จาก Exchange 2016หรือ2013นี่แหละนะครับก็ทำการ sync user ขึ้นไปด้วยหลายคนคงเคยทำเนาะ sync active user ขึ้นไปอยู่บน cloud เพื่อที่จะอะไร user จะได้ไม่ต้องกรอก user password หลายชุดวิธีการ migration จาก Exchange on-prem ขึ้นไปยัง cloud มีหลายแบบนะครับแบบที่ง่ายที่สุดก็คือไม่สนใจ Exchange เดิมเลย cut off เขาเรียกว่า cut over ขึ้นไปเลยแล้วก็ระบบข้างล่างกับข้างบนก็ไม่ซิงกันปัญหาก็คือง่ายไม่ปัญหาไม่ใช่สิปัญหาก็คือว่าถ้าทำอย่างนั้น user จะเยอะ user จะเยอะ user ต้องมาล็อกอินคอมพิวเตอร์ซึ่งจอย AD อยู่แล้วแล้วพอจะขึ้นไป365ก็แม้จะชื่อเดียวกันแต่มันคนละระบบกันมันคนละ identity กันนะครับก็เกิด password 1ชุด2ชุดเผื่อเปลี่ยนข้างล่างข้างบนก็ไม่เหมือนกันแล้วไม่ seamless ยุ่งยากกับ user ในฐานะคน implement ก็ต้องไม่ใช้วิธีแบบนั้นมันวุ่นวายกับ user เราต้องอำนวยความสะดวกให้ user ถูกไหมครับ
หน้าที่ของพวกเราให้เขาทำงานง่ายไม่ซับซ้อนเคสนี้ก็ซิงค์ user ขึ้นไปซิงค์เสร็จก็ทำการ migration นะครับ exchange ขึ้นไปบน365ผ่าน tools ของ365นั่นแหละ preparing ให้ข้างบนกับข้างล่างรู้จักกันนะครับแล้วก็ migrate mailbox ขึ้นไปพอ migrate mailbox ขึ้นไปแล้วก็ plan cut off ซะมันก็จะไปอยู่ข้างบนเลยนะครับทำแล้วก็ราบรื่นนะครับทำแล้วก็ราบรื่นนะทีนี้โอ้ลูกค้าพี่รักเองเนี่ยเขาเชื่อใจพี่รักอยู่แล้ว trust นะครับลดคอสให้เห็นเลยทั้งค่าต่อ MA Fortimail ซึ่งมันไม่มีต่อแล้วรุ่นเล็กหรือถ้าไปซื้อ antivirus แบบ Protect Mail อย่างเงี้ย Scan Mail for Exchange หรืออะไรเงี้ยก็แพงอันนี้ประหยัดได้เป็นเกือบ200,000เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นดีใช่ไหมนั่นแหละนะครับแล้วไม่ต้องมาปวดหัวแล้วกับเรื่องของติดแบ็คลิสต์นั่นโน่นนี่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยขนาดว่าเราซื้อ lead line แล้ว IP ในเคสเนี้ยระบบเมลที่พี่รักทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องซื้อ lead line จะมาใช้ฟิก IP แบบอินเทอร์เน็ต IP เบอร์ละพันต่อเดือนไม่ได้นะมันไม่เวิร์กเพราะว่าอะไรมันเป็น IP ไม่เปลี่ยนแต่เป็น Dynamic IP มันจะขึ้นเลยนะครับเว็บไซต์ที่ช่วยเช็คเรื่องพวกนี้ก็คือ MX Toolbox MX Toolbox ไปเสิร์ชใน Google ดูเช็คได้อย่างหลากหลายนี่แหละแล้วก็ปวดหัวนะครับดังนั้นถึงเวลาแล้วถ้าเทียบค่าใช้จ่ายกับทำแบบระบบเดิมนะครับต่อให้100 คนผมก็คุ้มนะถ้าเป็นผมเองเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยผมลงทุนอยู่แล้วมันไม่ปวดหัวและที่สำคัญนะพอเราขึ้นคลาวด์ได้สิ่งหนึ่งที่มาด้วยก็คือความปลอดภัยที่หรือฟีเจอร์ที่มันดีขึ้นอย่าง Office 365เนี่ยมันมี Two Factor Authentication Microsoft Exchange ที่อยู่ข้างล่างไม่มี Two Factor Authentication Two Factor เนี่ยมันจะช่วยเราในแง่ของการ Verify ผ่านโทรศัพท์เราถูกไหมนะครับ Exchange On-Prem ไม่มีถ้ามีจะต้อง implement เพิ่มนะครับเป็น Third Party เพราะ Active Directory ณปัจจุบันก็ไม่มี Two Factor Authentication นะครับแต่พอย้ายขึ้นไปบน Cloud ของ Microsoft มี Two Factor Authentication ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสมมติเราตั้งพาสเวิร์ดเขาก็ให้เราใส่พาสเวิร์ดที่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วใช่ไหมที่มันดีอยู่แล้วถูกไหมcomplexity password ที่มีตัวอักษรยึกยือและความยาวเยอะบน365เองนะครับบังคับอยู่แล้วแต่ถามว่าโดนแฮกได้ไหมก็โดนแฮกได้นะครับโดนแฮกได้แต่พอเราเปิด Two Factor เมื่อไหร่จบข่าวมันแฮกยากขึ้นเยอะนะครับเพราะมันจะส่ง OTP มาที่มือถือเรานะครับแล้วก็เราเองเนี่ยก็เอา OTP เนี่ยไปใช้กับ Microsoft Authenticator ดาวน์โหลดลงมาในมือถือเรานี่แหละนะครับยุคนี้นะพี่รักอยากจะบอกว่าเป็นยุคของการทำ Two Factor Authentication พวกเราเป็น IT เนี่ยไปดูนะว่าระบบที่ดูแลระบบไหนบ้างที่มันรองรับ Two Factor Authentication ต้องใช้นะต้องใช้คือพอมันถูกแฮ็กโดยรหัสผ่านอย่างเงี้ยแต่มันต้องถูกยืนยันอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือ OTP ก็เหมือนที่เราใช้ One Time Password หรือ OTP เหมือนกับธนาคารนั่นแหละเราต้องใช้แบบนี้นะครับจริงๆฟีเจอร์ใหม่ของ Microsoft Active Directory นะพี่รักทำไมไม่ทำมา Two Factor เพราะไปไล่ดูเลยนะ Windows Server 2025มันไม่มี Two Factor Authentication ควรจะทำเนาะ enable เสร็จปุ๊บจบแล้วก็ไปปลั๊กอินกับอะไรดีอะ Cloud Service ที่มันส่ง SMS หรือส่งอีเมลก็ได้เพราะว่า Two Factor Authent เนี่ยมันมีหลายรูปแบบการส่งใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยก็ส่งผ่านเมลก็ดีเหมือนกันนะเมลมันก็เร็วนะครับก็ส่งมาก็เห็นในเมลก็โอเคเราก็ใช้ One Time Password จากเมลมากรอกเข้าไปในระบบมันก็ Secure ไม่ต้องส่ง SMS ก็ได้ส่ง SMS มันจ่ายตังค์ใช่ไหมส่งเมลไม่จ่ายตังค์เป็นต้นปัจจุบันเนี่ยแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายใช้ Two Factor Authent แล้วก็ส่งเมลมาหาเรานะครับควรจะเป็นอย่างนั้นนี่คือข้อดีและ benefit เลยที่จะทำให้เราเนี่ยได้ความ secure ของระบบมากขึ้นเมลมากขึ้นนะครับแต่องค์กรที่เขามีอีเมลบล็อกเยอะๆนะครับหลายร้อยเมลบล็อก
เขาต้องจ่ายต่อปี 500,000 300,000 500,000 อย่างเงี้ยสมมุตินะเขาต้องจ่ายต่อปี 500,000 หรือมากกว่า 200,000 อย่างที่พี่ลักษณ์พูดเมื่อกี้ต่อปีนะหมายความว่ามียูสเซอร์เนี่ยนะครับอาจจะมากกว่า100นะครับสมมุติต้องเจอปีละ 400,000 500,000 4 5 20 5ปี2,000,000เป็นเหตุผลที่จะต้องตัดสินใจละว่าไป365อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะจ่ายตังค์เยอะทุกปีต้องจ่ายต้อง recurring ต้องจ่ายต้องทำบัดเจตถ้าสมมุติว่าใช้ Office Microsoft Exchange Server 2019เป็นปัจจุบันเป็น2019อยู่เลยนะ Exchange Server เนี่ยซึ่งฟีเจอร์ก็เหมือนกันกับ Office 365นั่นแหละนะครับเหมือนกันสมูทเหมือนกันดีเหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ต้องลงทุน Facility ของตัวเองอย่างเช่น Mail Security Gateway ก็ต้องมี Read Line Fix IP ก็ต้องมีใช่ไหม Antivirus สำหรับ Exchange Server Scan Mail for Exchange ที่จะต้องติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ก็มีขารับและขาส่งต้องสแกนไวรัสใช่ไหม Config DNS ให้ถูกต้องทำนะครับ DNS Record ทั้ง SPF DKIM ใช่ไหม DMARC ต้องทำให้ครบทำ pointer ให้ถูกใช่ไหม IP ต้องเป็น IP ที่เป็นวงที่ดี IP เราไม่ติด range ของ IP address ก็คือ subnet ที่เอามาเป็นเนี่ยก็ต้องไม่ติดนะครับหลายองค์กรปวดหัวเรื่องพวกนี้นะหลายองค์กรปวดหัวเรื่องพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำให้ stable ไม่ได้นะครับทำได้นะครับทำได้นะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราใช้ security เกี่ยวกับกรองเมลยุคนี้นะครับสมมุติว่ามันมีเคสที่พี่ลักษณ์เจอปกติเนี่ยเราซื้อเซอร์วิสต่อ MA ของอุปกรณ์ Mail Gateway แล้วพอเราจะเลิกใช้เพราะเราจะ migrate ใช่ไหมแค่อาทิตย์เดียวเองเชื่อไหมพอไม่มี FortiGuard Protect หรือเนี่ยปรากฏว่าโดนโจมตีได้ง่ายมากนะครับพอไม่มี FortiGuard แล้วไม่มีอะไรป้องกันแล้วโดนแฮ็กหรือโดนทะลวงได้ง่ายมากถ้าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันนะครับไม่มี Signature Base หรือไม่มีการอัปเดตในแง่ของ Security หรือ Zero Protect หรือ AI หรืออะไรก็แล้วแต่ Protect นะเสี่ยงมากเสี่ยงมากๆนะครับดังนั้นเวลาจะต่ออายุอุปกรณ์พวกนี้ต่อ MA อะวางแผนล่วงหน้าให้มันต่อแบบ seamless เลยนะอย่าแบบชะล่าใจให้มันขาดช่วงแล้วมันไม่อัปเดตอันนี้อันตรายมากๆพี่บอกเลยนะครับอันตรายมากๆนะก็บริการที่อยากจะบอกว่าควรจะพิจารณาใช้บนคลาวด์และมันดีมากก็คือบริการเมลพวกเราใช้ไหมพวกเราใช้ Office 365กันบ้างไหมครับหรือพวกเราใช้ Google หรือพวกเราอะไรก็ตามที่อยู่บนคลาวด์นะมันก็ถือว่าดีนะครับถ้าเทียบว่าลดคอสแล้วก็ลดความเสี่ยงและการจัดการที่ยุ่งยากของเรานะครับทาร์กไอทีเราก็ตัดพาร์ทนี้ขึ้นไปให้คลาวด์รับผิดชอบซะแล้วก็เหลือแค่แอปพลิเคชันที่อย่างเช่น Active Directory File Share File Server นะครับระบบ ERP ระบบบัญชีระบบ MIS ระบบ BI อะไรก็ว่านไปในออฟฟิศเราแล้วก็มาโฟกัสตรงนี้กับ Client ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ทำให้เราเบาขึ้นกลยุทธ์นี้ควรจะใช้กลยุทธ์นี้นะครับนะและอีกอันนึงควรจะใช้อาจจะไม่ใช่ถือว่าเป็น Cloud Wi-Fi นะครับหรือ Access Point นะครับจริงๆWi-Fi และ Access Point ทุกวันนี้นะครับบางยี่ห้อมันสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์ได้หรือมอนิเตอร์ผ่านคลาวด์ได้อันนี้ก็ควรจะใช้เหมือนกันนะครับ Wi-Fi มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วต่อให้ซื้อยี่ห้ออย่างเช่นก้ำกึ่งที่เป็นโซโหกับกึ่งแบบ Business หน่อยก็จริงๆก็เก่งในเชิง Business ก็อย่างเช่น TP-Link จริงๆมีหลายยี่ห้อนะพี่รักอาจจะนึกถึง TP-Link ก็ใช้อยู่เนี่ย TP-Link ใช้อยู่นะครับซึ่งดีแรงแล้วก็มี Omada ใช่ไหมอย่างที่บ้านก็ใช้ Omada อยู่เหมือนกันนะ Omada ที่เป็นWi-Fi controller Wi-Fi controller มี2แบบด้วยเป็นซอฟต์แวร์ไปdeployหรือติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเป็น virtual machine ก็ได้ใช่ไหมเพื่อเข้าไปทำ cluster
ของ Wi-Fi ใช่ไหมซอฟต์แวร์พวกเนี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าพวกเราเก่งแล้วล่ะเรื่องนี้นะครับบางที่ก็ใครใช้มิรากิใครใช้อะไรพวกเนี้ยมันก็บริหารจัดการบนคลาวด์ใช่ไหมนั่นแหละนะครับทุกวันนี้มันอะไรก็คลาวด์เพราะมันเป็นเหมือนกับ IoT ไปแล้วอะอุปกรณ์นะมันสะดวกดังนั้นพี่ก็อยากบอกว่าอะไรที่มันเป็นแบบนี้แอปพลายใช้หน่อยนะครับแอปพลายใช้หน่อยมันจะทำให้เราเองเนี่ยมอนิเตอร์อุปกรณ์ต่างๆของเราได้ง่ายนะครับยกภาระของเราออกไปบางทีเนี่ยถ้าเราไม่มีทูพวกนี้มันก็ทำให้เราทำงานยากเลยล่ะนะครับปัจจุบันนี้สิ่งหนึ่งที่พี่เน้นเลยนะก็คือว่าต้องมีเครื่องมือเหล่านี้มาช่วยคนไอทีเนี่ยมันมีไม่กี่คนดูทุกอย่างดูสากกระเบือยังเรือรบอะไรที่เสียบปลั๊กได้เขาแอดซูมให้เราดูถูกไหมซึ่งก็ต้องบอกนะครับต้องบอกคนไอทีเนี่ยชอบรับทุกอย่างชอบรับทุกอย่างนะครับก็เนี่ยพี่ก็มาคุยให้ฟังนะครับพี่รักเองก็ใช้คลาวด์หลายเซอร์วิสแต่ไม่ใช่ทุกบริการใช้คลาวด์ซอฟต์แวร์ as a service พวกเนี้ยนะครับแต่พวกเซิร์ฟเวอร์ Data Center จริงๆพวกAzure ก็ไม่ได้ใช้นะหลายคนอาจจะเก่งเรื่องพวกนี้นะแต่พี่รักไม่ได้ใช้นะครับลูกค้าโดยมากที่เป็นลูกค้า Enterprise เขาก็ไม่ได้ขึ้นไปแต่ถามว่าพวกอ่าอะไรนะแพลตฟอร์ม as a service Azure ได้เครื่องเซิร์ฟเวอร์1เครื่องมารันนั่นโน่นนี่มันก็มีประโยชน์นะครับองค์กรหลายๆองค์กรที่เขาเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยแน่นอนเขามีแอปพลิเคชันเชิงธุรกิจใครก็ตามนะครับพิจารณาขึ้นอยู่บนคลาวด์แล้วจะเจอเรื่องหนึ่งที่หนักก็คือค่าไลเซนส์มันเหมือน vendor lock call lock in อย่างที่พี่บอก vendor lock นะครับ LOCK ถ้าเราขึ้นไปข้างบนแล้วยากที่จะลงมาและค่าใช้จ่ายจะเยอะขึ้นเรื่องแบ็กอัพก็จะมีข้อจำกัดที่มากขึ้นทำได้นั่นแหละทำได้ดีทำได้ละเอียดแต่พอเราต้องการอยากจะได้อะไรที่มันละเอียด protect business ของเราถ้าเกิดปัญหาอะไรเลยตอบสนองอย่างรวดเร็วและข้อมูลนี้มีการแบ็กอัพแทบจะ just in time กู้คืนข้อมูลก็แทบจะเป็นปัจจุบันได้แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะจะเอาลงมาก็เยอะนะครับดังนั้นนะเขาก็ไฮบริดคาวจริงๆไฮบริดคาวเอาจริงๆนะไฮบริดคาวก็ดูเหมือนกับจะปลอบใจคนทำคลาวนะครับคนทำคลาวนะครับองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นแหละที่จะไปลงทุนอย่างนั้นองค์กรใหญ่จริงๆนะหมายความว่าใหญ่จริงๆนะครับหลายพันล้านหรือหมื่นล้านหรืออะไรเงี้ยหรือพวกธนาคารอะไรเงี้ยหรือปตทบางจากหรือพวกเนี้ยทำไปเถอะรวยนะครับเงินเยอะนะครับแต่บริษัทไทยหลัก300 400 500ล้านพันล้านหรือ3,000ล้านหรือ8,000ล้านนะครับอันนั้นมันมูลค่าธุรกิจเขาไม่ใช่ว่ากำไรพวกนี้ก็ต้องทำยอดให้ดีใช่ไหมก็เขาก็ลงทุน on prem และลักษณะของแอปพลิเคชันบางทีพอต้องการความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยในแง่ของการ access อย่างเงี้ยถ้าอยู่บนคลาวด์ต่อให้ Data Center นั้นมันแบบได้ ISO 999,000อะไรอย่างเงี้ยนะสีเขียวมากเอาห้องจริงถ้าสมมุติว่ามีคู่แข่งแล้วเขาสามารถ insight หรือ social engineer คนที่เฝ้าได้อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามี Data Center อยู่ที่องค์กรตัวเองเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ในห้องลงทุนไหนลงทุนได้นะครับถ้าเทียบโดยรวมแล้วนะไม่ได้จ่ายเยอะไม่ได้ทำอะไรทำ RTO ทำ RPO RTO ได้ดีเหมือนกันทำ ISO 27000อะไรก็ว่ากันไปได้เหมือนกันนั่นแหละทำตามมาตรฐานมาเคาะก็ได้เหมือนกันดังนั้นก็จะไป cloud แพลตฟอร์ม cloud อะไรเงี้ยไม่ละนะครับ DR site อย่างเงี้ยมันมียุคหนึ่งที่แบบทำ DR site data center ของเราอยู่ที่ไซต์ของเรานี่แหละ DR site ก็บอกว่าบางกรณีเขา define หรือกำหนดว่าจะต้องห่างหลายกิโลห่างหลายร้อยกิโล30-40 กิโลอะไรเงี้ยก็มีนะครับพอไปใช้คลาวด์ก็อาจจะมีข้อจำกัดเหมือนกันในช่วงหนึ่ง
พี่รักก็เคย propose อยู่นะเหมือนกันนะครับพอไปแล้วมีเงื่อนไขเยอะพอมีเงื่อนไขเยอะคนคิด service package นั้นก็เขาอาจจะมันก็ใหม่เนาะในการออกแบบบริการน่ะก็ปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์เอาข้อมูลไปกองไว้เฉยๆสมมติว่าแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่เกิดทุกอย่างไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่กรุงเทพก็มีข้อมูลไปกองอยู่จะไปรันที่ไหนล่ะจะไปคอมพิวได้ยังไงล่ะนะครับนั่นแหละมันก็เลยโดยสุดท้ายมันก็ไม่สักเซสไงเขาก็ไม่ทำกันเพราะว่าเอาข้อมูลไปกองไว้โอเคก็ยังไม่รู้ว่าข้อมูลจะเอาขึ้นมาจะเอามาใช้ยังไงใช่ไหมครับนั่นแหละเขาก็เจอปัญหากันอย่างนั้นนะบริการคลาวด์ลักษณะแบบ as a service อย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยสักเซสนะไม่ค่อยสักเซสดังนั้นปัจจุบันเนี่ยบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่พวกธนาคารเนี่ยเขาถึงมี Data Center หลายที่และปัจจุบันเนี่ยเขามีเมโทรแลนด์แล้วเมโทรเน็ตเวิร์กนะครับไซต์อาจจะอยู่กรุงเทพศรีราชาหรืออีกที่หนึ่งสักที่เชียงใหม่นะครับ Data Center เชื่อมต่อด้วย Network Low Latency ความเร็วสูง Fiber Optic ลากต่อกันหรือมีเทคโนโลยีอื่นๆ SD-WAN นั่นนี่ภายใต้ SD-WAN มีที่เชื่อมต่อกันสามารถทำให้ Data Center 3 ที่เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาทำกันอย่างนั้นถามว่ามันเป็น DCDR ไหมมันก็เป็น DCDR นั่นแหละแต่ปัจจุบันเนี่ยให้นึกถึงว่าเวลาพวกเราทำ High Availability ทำ Clustering แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์สัก2โหนดคือ HA ใช่ไหมถ้าหลายๆโหนดก็ HA เหมือนกันหรือจะเรียก Clustering ก็ได้ใช่ไหมแต่ต้องอยู่ในโลเคชันเดียวกันเซิร์ฟเวอร์ตัวใดตัวหนึ่งพัง workload จะถูกย้ายไปที่อื่นใช่ไหมหรือดิสพังก็จะถูกซ่อมแซมและกระจายดิสไปยังเซกเตอร์ใหม่ใช่ไหมนะครับทั้ง storage distributed storage หรือ distributed compute อะไรก็บ้านไปมันก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่มันยังอยู่ใน data center เดียวกันแต่พี่รักหมายถึงว่าไอ้ความหมายที่ว่าเขาอันนี้คือในระดับห้อง data center เดียวกันแล้วเรามีระบบ HA แต่อันนี้ไม่ใช่ละเขามี data center 3 ที่ห่างไกลกันเป็นหลายร้อยกิโล Data Center 3 ที่นี้ก็ทำคลัสเตอร์กันผ่านการเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กความเร็วสูง Low Latency ต้อง Low Latency นะคำว่า Low Latency นิยามก็คือจะต้องไม่เกิน5มิลลิเซกเนี่ย5มิลลิเซกนะครับหรือเทคโนโลยีที่เอามาใช้ก็อาจจะไม่ต้อง Low Latency มากและไม่มานั่งเคาน์เตอร์ Low Latency มักจะมีปัญหานะครับแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันทุกวันนี้ที่เป็น Infrastructure as a Service เนี่ยมันไม่เช็คละมันอาจจะไม่เช็คละแต่มันมีวิธีการ replicate ข้อมูลข้ามไซต์กันแบบ block level อยู่แล้วใช่ไหม block level พวกเรารู้จัก block level ใช่ไหมมันหลักนิดๆหน่อยๆมันเปลี่ยนนิดหน่อยมันไม่ใช่แบบเปลี่ยนทุกเป็นเทราไบต์เพตาไบต์อย่างเงี้ยนะแต่ด้วยการเชื่อมต่อความเร็วสูงทำให้ Data Center ที่เชียงใหม่ต่อให้ล่องจุนไปทั้ง Data Center ก็เหลือ2ที่เป็นโปรดักชันอยู่ ISP ก็จัดการเรื่อง IP ย้ายไปที่ไหนก็ได้ IP สมมติคุณมี 203.1.8.10 ตอนนี้ให้บริการโหนดเนี่ยอยู่เชียงใหม่อยู่พอมันพังที่เชียงใหม่นะน้ำท่วม Data Center นั้นล่องจุนไปเลยนะ IP นี้ก็ยังใช้งานได้อยู่แต่มันไปขึ้นที่ไหนมันอาจจะไปขึ้นที่กรุงเทพก็ได้เพราะว่าเทคโนโลยีเน็ตเวิร์กทุกวันเนี่ยซอฟต์แวร์ defined network ใช่ไหม ISP เองเนี่ยโยก IP นี้นะไปไหนก็ได้ในโลกเนี้ยอย่างง่ายดายภายใต้ที่เขามีเซอร์วิสนั่นแหละมันทำได้หมดแล้วนะครับมันทำได้หมดแล้วนะครับอันเนี้ยดีเห็นไหมนะก็คุยให้ฟังจะได้มองภาพออกนะครับดังนั้นคลาวเองเนี่ยก็คลาวไม่ใช่คลาวคลาวนะครับคลาวมันดีนะสำหรับพี่รักดีเลยพี่รักก็ใช้นะครับ Cloud Storage ก็ใช้
ใช่ไหมพวกเราหลายคนใช้ Cloud Storage กันใช่ไหมครับ Cloud Storage อันนึงที่อยากจะแนะนำและมันเจ๋งนะพวกเรารู้จัก Google Drive ผมก็ใช้ OneDrive จะใช้ Dropbox ไม่ใช้ไม่ได้ใช้หรืออะไร Google Cloud ก็มีนะชุดนี้นะครับพี่แรกก็ใช้ของ OneDrive นะครับโลกของไฟล์แชร์มันเปลี่ยนไปพวกเรานะครับแต่โลกของไฟล์แชร์เปลี่ยนไปก็จริงแต่ว่า Corporate ไฟล์แชร์พวกเรารู้จัก Corporate ไฟล์แชร์ก็คือไฟล์แชร์ในองค์กรของเรานะครับโดยมากก็จะอยู่บน Windows Server อยู่บน NAS อยู่บนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่าในองค์กรของเราข้อมูลภายในองค์กรเขาไม่อยากให้ออกไปอยู่แล้วบริษัทนะครับเขาต้องรักษาความลับนะครับหลายๆองค์กรนั้นมี tools ที่เอาไปลงบนคอมพิวเตอร์ Client เพื่อที่จะป้องกันการ Copy ข้อมูลออกไปในเชิงตรงนั้นเราไปแตะไม่ได้นะเราไปแตะไม่ได้การมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ในองค์กรนั่นโน่นนี่ห้ามเอาข้อมูลออกมานะครับห้ามไม่ใช่ห้ามโดยปากห้ามโดยคำพูดห้ามโดยกฎแต่ระบบไม่ยอมเลยมีพี่รักทำมีลูกค้าที่ต้องการอย่างนั้นนะครับอันนั้นไฟล์เซิร์ฟเวอร์โดย Windows Server ในองค์กรยังคงต้องมีใครจะทำไฟล์เซิร์ฟเวอร์ผ่าน Linux ก็ทำได้แต่ถ้ามีสกิลนะก็ไม่มีปัญหาอะไร Linux ก็เก๋งก็ดีเหมือนกันนั่นแหละแต่ Corporate โดยมากในประเทศเราจริงๆทั่วโลกแล้วกันโดยมากนะที่เป็นเอกชนใช้ Microsoft Platform อยู่แล้วดังนั้นก็จะมี Windows Server ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น Windows Server นะครับบางที่เยอะๆหน่อยก็ดี implement DFS Distribute File System ที่มันเป็น root เดียวชื่อเดียวมันอาจจะอยู่หลายๆเซิร์ฟเวอร์แบบนั้นก็ทำบางแบบนั้นก็ทำเพราะผ่านมันเยอะ URL UNC ผ่านมันเยอะเขาวุ่นวายก็มีนะครับแต่ก็อยู่บนไฟล์เซิร์ฟเวอร์เพื่อ protected รวมทั้ง integrated security เกี่ยวกับ Active Directory และ backup ข้อมูลในองค์กรก็คิดดูพี่รักมีลูกค้าที่มีข้อมูลเนี่ยเป็นเพตาไบต์ยังไม่ถึงเป็นเพตาไบต์ก็มีเป็นเพตาไบต์อย่าคิดว่ามันหายากนะทุกวันนี้มันมี400เทราไบต์หลักร้อยเทราไบต์ข้อมูลอย่างเงี้ยนี่นะครับเป็นไฟล์แชร์นะครับเคยอยู่บน NAS พี่รักแนะนำว่าการจัดการไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดในเชิงองค์กรใช้ NAS Storage หรือใช้ Windows Server ดีถ้าเป็น Corporate เราอย่าง Integrated กับ Active Directory จริงๆNAS มันก็ Integrated แต่ถ้าในแง่ของการจัดการแล้วดีกว่านั่นนี่นะครับใช้ Windows Server ดีกว่าพอจัดการทราฟฟิกเยอะๆคนใช้เยอะๆการกินอ่านเยอะๆใช้ Windows Server ดีกว่า Windows Server handle งานเรื่องพวกนี้ได้ดีจัดการทราฟฟิกต่างๆจัดการการกินอ่านได้ดีรวมทั้งในแง่ของการแบ็กอัพ performance จะดีนะครับถามว่าโยกมาใช้บน Synology QNAP หรือ NAS ยี่ห้ออื่นได้ไหมก็ย่อมได้นะมันไม่ได้ถูกหรือผิดอะไรแต่พออยู่บน NAS มันก็คือ NAS เนาะ Disk Caching นั่นโน่นนี่ปัจจุบันอาจจะดีก็ได้แต่ในแง่ของ reliability มันไม่ได้ไง reliability มันไม่ได้แล้วก็ถ้าในแง่ของความ protected NAS เนี่ยพอมันพังเนี่ยสมมุติ worst case มันกล่องมันพังเกิดอะไรขึ้นถ้ากล่องมันพังหมายความว่าเกิดดาวไทม์เลยนะเกิดดาวไทม์เราเข้า NAS ไม่ได้เราอาจจะดึงฮาร์ดดิสก์ออกมาแต่ process ก็คือเราจะ process ก็คือว่าเราจะต้องเอา NAS ไปซ่อมไงเราต้องเอา NAS ไปซ่อมใช่ไหมมันนานไงมันไม่ใช่ Enterprise ถ้าเรามี NAS Enterprise ก็โอเคคือ call service เราสามารถ call ได้นะครับเราสามารถ call service ได้นะครับเราสามารถที่จะโทรแล้วให้เขามาเคลมที่ออฟฟิศเรานั่นนู่นนี่ออนไซต์แล้วเร็วแต่ NAS ในปัจจุบันเลเวลของสวิตมันไม่ได้อันนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะครับเนี่ย
ไฟล์แชร์ที่เราใช้แบบ Synology นั่นโน่นนี่นะมันจะมีโซลูชันหนึ่งที่เราใช้กันก็คือไอ้ Drive ที่มันเป็นคล้ายๆ Dropbox อะเออดีอันนี้ดีนะครับพี่รักก็ใช้อยู่พอเราซื้อมามันอาจจะเป็นคนละงานกับงานที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นั่นนี่นะครับปัจจุบันนะครับลองทดลองดูแล้วว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องมีไฟล์แชร์ในองค์กรก็ได้องค์กรเราไม่ได้คนเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้มี compliance เหมือนกับองค์กรบริษัทเอกชนญี่ปุ่นนั่นโน่นนี่บริษัทฝรั่งไม่ได้มีแพทเทิร์นแบบนั้นพี่รักก็ใช้ OneDrive ใช้ Synology Client Drive มันสะดวกโดยเฉพาะ OneDrive มันคือ SharePoint Microsoft SharePoint พวกเราเคยใช้ใช่ไหม OneDrive ดีนะครับซึ่งเวลาเราซื้อมันจะได้ประมาณเทราไบต์ต่อ Account ก็เก็บไม่หมดไม่หวาดไม่ไหวนะครับไฟล์ปัจจุบันที่เก็บมันไม่ได้เก็บแบบใหญ่นะครับแล้วมันยังมีเทคโนโลยีเรื่องของ Data Dedup นั่นนู่นนี่ต่างมันไม่ได้เปลืองทรัพยากรอะไรมากแนะนำนะ OneDrive Work นะครับใช้ในองค์กรแอดมินจัดการอะไรต่างๆได้ User เองนะครับทุกวันนี้ถ้ายังกังวลว่าใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่แล้วฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กเสียข้อมูลก็จะหายไปเลยไม่มีแล้วพี่รักไม่มีแล้วนะครับทุกวันนี้ของพี่รักสมมติโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เกิดนะครับเสียหายเนี่ยเครื่องนี้นะครับเกิดเสียหายนะครับคำถามคือทำงานได้ไหมทำงานได้เพราะข้อมูลทุกอย่างเก็บอยู่บน OneDrive ก็แค่ซื้อเครื่องโน้ตบุ๊กใหม่หรือแม้กระทั่งยืมโน้ตบุ๊กอีกคนมาถ้ามีเครื่องอื่นก็ sign in โน้ตบุ๊กเข้าไปได้แล้วก็ connect OneDrive งานอยู่ในนั้นนะ account เราก็เป็น two factor authent ปลอดภัยไปอีกนะครับดังนั้นมันหมดยุคแล้วนะครับที่คอมพิวเตอร์พังโอ้ยต้องส่งไปกู้ใช่ไหมโน้ตบุ๊กพังต้องส่งไปกู้ข้อมูลหายนะครับหมดยุคนี้คือยุคที่คอมพิวเตอร์พังเหรอพังไปเลยหาคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาล็อกอินไซน์อินข้อมูลเราอยู่บนคลาวด์นี่สิอันนี้มันเป็นการดีไซน์บริการในองค์กรนะครับถ้าพวกเราไม่ได้ใช้ก็ลองเอาไปแอพพลายใช้ดูนะพี่รักก็ใช้แบบนี้ดังนั้นนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ในองค์กรแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับแทบจะไม่ได้ใช้เลยอาจจะเก็บอะไรที่มันจะต้องแชร์ด้วยกันใช้ด้วยกันแต่ปัจจุบันก็บอกตรงเลยไม่ต้องมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ถ้าองค์กรเราไม่ได้เคร่งเรื่องพวกนี้แต่ก็ต้องออกแบบจัดแจงให้ user นะเก็บข้อมูลบน OneDrive แล้วข้อมูลที่จะใช้ร่วมกันล่ะในองค์กรเราก็มีการคอมมูนิเคตแบบอีเมลอยู่แล้วถ้า OneDrive เราสามารถแชร์กันได้ OneDrive จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปดีๆใน Microsoft 365เนี่ยเราก็ไปสร้าง Document Library แล้วก็นะครับ assign user ที่จะทำงานแต่ละงานร่วมกันคนอื่นไม่มีสิทธิ์ก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยก็ทำงานร่วมกันได้ก็ใช้ SharePoint ง่ายมากดีมากสะดวกมากเนี่ยครับไอ้แบบเนี้ยเราควรจะใช้เพราะพี่รักมองว่าสะดวกดีนะครับแล้วข้อมูลยังอยู่บนนั้นและต่อให้เราลบข้อมูลบนคลาวด์มันก็มีรีไซเคิลบินดังนั้นข้อดีก็คือลบแล้วยังเก็บไว้ให้เรา90วันเป็นต้นเมลที่อยู่บน365เมลที่อยู่บน365ใช่ไหมปกติเราลบแล้วนะครับเราดีลีทแล้วนะดีลีทจากโฟลเดอร์ดีลีทบน365มันก็ยังเก็บไว้ให้เราตั้ง90วันถ้าจำไม่ผิด90วันนะครับเราดีลีทของดีลีทแล้วยังอยู่สามารถเข้าไป recovery ได้จริงๆ Exchange ก็ทำได้มันยังจะเก็บไว้
นะครับคล้ายๆเป็น Thumbstone น่ะเหมือนกับ user ใน Active Directory อะพอเราลบแล้วมันยังไม่ได้ลบเสียทีเดียวใช่ไหมเรายังไปใช้ command ลบได้แต่ปัจจุบันมันมี Active Directory Admin Center ที่ไป enable recycle bin ได้แล้ว user นั้นถูกลบก็ไปตรง deleted object แล้วก็คลิก restore กลับมานั่นมันสะดวกสบายสมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้สมัยก่อนวุ่นวายมาก tool สมัยนี้ดีมากแต่พวกเราต้องรู้ tool แล้วก็เรียนรู้มันและ apply นะครับพี่รักถนัดในแง่ของการพวกเราเข้าใจคำว่า implementation ใช่ไหมกับคำว่า set up บอกเลยนะครับเรื่องนี้มันเป็นสกิลพี่อยากจะส่งมอบทักษะนี้พวกเรานะครับก็คือว่าเราจะต้องเป็นคนที่ทดลองทดสอบแล้วก็วิธีการไหนที่มันจะได้ผลดีเอามาเรียบเรียงเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับการ implement เราจะรู้สเต็ปล่วงหน้าสเต็ปอันไหนถูกไม่ถูกเราจะคัดออกอันไหนไม่ performance ไม่ efficiency เราจะเอาออกดังนั้นในการทำงานอย่างเช่นนะครับเราจะเปลี่ยนแปลงระบบสมมติเราจะเปลี่ยนแปลงระบบ Network ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนแปลงระบบ Network ทักงานของเราคือไปเซอร์เวย์ทำเอกทำเซอร์เวย์หน้างานดูของจริงเห็นนะครับทำแผนใช่ไหมทำแผนงานนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าใจรู้และทำโปรเจกต์แพลนในการที่จะ change อะไรบ้างอะไรไม่พร้อมต้องมีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้พร้อมใช่ไหมครับต้องอัปเดตอะไรบ้างต้องเข้าไป label ไหมคุณอาจจะต้องถอดสายเสียบใหม่เสียบเหมือนเดิมไหมทักษะแต่พวกเนี้ยนะครับแล้วก็จุดไหนที่เป็นจุด critical เตรียมการต่างๆถ้ามีทักษะในการ implement มันจะแตกต่างจากคนที่ไม่มีทักษะในการ implement คือคนที่ set up ระบบเป็นเหมือนทำ active directory โปรโมทโดเมน DC promo แต่สมัยก่อนนะ DC promo set up นะครับ AD next finish reboot ขึ้นมามี AD แหละถ้าคน implement เป็นก็จะมีสเต็ปว่าต้อง preparing อะไรก่อนต้องเตรียมการอะไรก่อนต้อง gathering information อะไรก่อนใช่ไหมต้องออกแบบยังไง user ออกแบบยังไง OU ออกแบบยังไงมีกี่ department ใช่ไหมนะครับ password เป็นแบบไหนดีไซน์และอธิบายให้ user คือคนที่เป็น IT เนี่ยได้เข้าใจแบบคนที่ทำจะอธิบายภายหลังก็ได้ group policy ล่ะมันทำยังไงอะไรบ้างที่จะประหยัดทรัพยากรเวลาก็ใช้ group policy จัดการยังไงผูกกับการออกแบบ OU กับ policy ต้องการละเอียดขนาดไหนถ้ายิ่งต้องการละเอียด hierarchy ของ OU มันก็ต้องเยอะขึ้นใช่ไหมเพื่อที่จะให้ลงไปซอกแซกได้มากที่สุดเป็นต้น Client ต้องจัดการยังไง User เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงระบบ User จะต้องเห็นอะไรก่อนต้องมีการประกาศต้องมีการเตรียมข้อมูลแจ้งล่วงหน้าใช่ไหมครับว่าเปลี่ยนแปลงแล้ว User เขาจะเจออย่างนี้แล้วเขาเข้ามาเขาจะทำยังไงแผนพวกนี้ก็ต้องชัดนี่คน implement เขาจะเข้าใจและก็ลดอาการแพนิคลดความกังวลใจทำให้ง่ายและราบรื่นนี่คือคนที่ implement ถ้าคน set up อย่างเดียวแล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องเตรียมการสเต็ปต่อไปอะไรยังไงเจอปัญหานี้ต้องทำยังไงเจอปัญหานี้จริงๆมันใหญ่หรือไม่ใหญ่เราควรจะไปจมปักอยู่ปัญหานั้นไหมหรือปัญหาแค่นี้แค่เป็น side effect ธรรมดาอย่างนี้เป็นต้นคน implement เป็นก็จะควบคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์คนควบคุมผลกระทบต่างๆมันก็จะทำให้เราดู professional เขาทำงานกับเราเขาเห็นเราว่ามีทักษะในการสื่อสารใช่ไหมแล้วก็อธิบายทุกฝ่ายทุกคนที่มีส่วนร่วมทั้งฝ่ายเราฝ่ายฝ่ายเขาที่ทำงานร่วมกันเห็นเป็นภาพเดียวกันนะครับถึงจุดๆนี้เป็นหน้าที่ของคนนี้ติดตรงนี้อธิบายซักซ้อมกันก่อนอย่างนี้เป็นต้น
เนี่ยครับคนที่ implement เป็นก็จะอย่างนั้นในการทำงานของพวกเราคนไอทีเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์แล้วมันก็แม้กระทั่งเป็นงานรูทีนก็ทำให้ไม่น่าเบื่อได้นะครับมีคำหนึ่งที่พี่สอนน้องๆพี่ที่ทำงานพี่รักจะบอกว่าถ้าเรานะอยากทำงานแล้วแบบแฮปปีนะเราจะต้องเราจะต้องรู้ก่อนว่าทักษะความรู้ความสามารถเราเนี่ยมันเท่าไหร่ต้องวัดตัวเองให้ได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของเราคือต้องรู้ว่าขอบเขตงานเราที่เรารับผิดชอบอะมันอยู่ระดับไหนแล้วเราเก่งระดับไหนก็ต้องกล้านะที่จะบอกว่าตัวเองเก่งระดับไหนเราจะได้มองว่าต้องพัฒนาอะไรบ้าง1 2 3 4ต้องลิสต์มาแล้วควรจะทดสอบอาศัยประสบการณ์นะครับขยันทดลองนะครับอย่างที่บริษัทพี่รักเองเนี่ยอิเวลา implement ระบบให้เวลาดีไซน์ระบบให้ลูกค้าเราเทสนะเราเทสเหมือนทำใน Tech Adopt เลยเทส Scenario เทสเหมือนกันเลยพอเราเทสเราจะรู้สเต็ปชัวร์แน่นอนเราจะรู้อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้จุดไหนที่เราสงสัยเราจะเทสและท้ายที่สุดเราจะสามารถควบคุมว่าขั้นตอนที่เราจะทำในการดีไซน์เราจะดีไซน์เป็นแบบไหนมีส่วนประกอบอะไรบ้างไอ้ขั้นตอนที่เสี่ยงที่ว่ายากๆเนี่ยทำได้ใช่ไหมProof Testมันก็เลยมั่นใจเนี่ยพี่รักก็ทำอย่างนั้นนะครับพอเราเทสแล้วอาจจะเป็นอย่างที่สันนิษฐานหรือไม่เป็นเราจะได้ finding solution ใหม่เนี่ยต้องเทสพวกเราคนไอทีก็ต้องบางทีมีโอกาสนะในองค์กรเรามีการ implement ระบบใหม่ๆนะครับถ้ามีแก๊ปเวลาให้ลองเล่นเอาง่ายๆสมมุติเนี่ยทริกง่ายๆเลยนะครับเราเอา storage มา SAN storage ก็ได้อันนี้ for example นะคือเขาทดสอบสมมติมีดิสอยู่6ก้อนเคยสงสัยว่าถ้ามีดิสอยู่6ก้อนทำเรท5 3ก้อนแล้วสมมติวันหน้าอยากจะเอาดิสก้อนที่4เข้ามามันเอาเข้ามาได้เลยไหมเพื่อเพิ่ม capacity จากเรท5 3ก้อนเป็น4ก้อนทำได้ไหมสงสัยนะครับเนี่ยเรายังไม่โปรดักชันแล้วก็มาเทสพี่ให้สงสัยอะไรเทสเลยเพราะยังไม่โปรดักชันนะครับก็มีฮาร์ดดิสก์3ก้อนก็ทดลองได้เพิ่มเรท5อีก1ก้อน4ก้อนสตอเรจรุ่นนี้ทำได้เว้ยสตอเรจรุ่นนี้รุ่นอื่นรุ่นนี้ทำไม่ได้นะสตอเรจรุ่นนี้ต้องทำพูก่อนพูมันจะระบุเรทถ้าคุณบอกเรท5ก็ต้องอย่างน้อย3ก้อนถ้าสมมุติคุณจะแอดดิสคาปาซิตี้เข้ามาคุณต้องทำพูก่อนนะแล้วมาเมิร์จรวมกับพูปัจจุบันหมายความว่าอย่างน้อยถ้าคุณทำพูเรท5คุณต้องมีเวลาคุณจะซื้อดิสตั้งงบประมาณซื้อดิสเพื่อขยายคาปาซิตี้คุณจะตั้งแค่1ก้อนมันไม่ได้แล้วนะเทสพี่จะมาตั้ง1ก้อนไม่ได้พี่ต้องตั้ง3ก้อนอย่างน้อยเพื่อทำเรท5พี่จะทำ2ก้อนได้ไหมมันจะกลายเป็นเรท1แล้วเอามาแอดใส่พูไอเรท1ก้อนนั้นตายถ้าตายในคู่นั้นเนี่ยมีผลนะกับ Production Data ที่มันมีแล้วนะนั่นไงพอเทสอย่างเงี้ยเราจะได้เริ่มเห็นแล้วพฤติกรรม behavior ของ storage แบบเนี้ยมันไม่ได้เลยเว้ยดังนั้นวิธีการดีไซน์ที่ดีที่สุดก็คือต้องซัดทีเดียวรอบแรกเลยฮาร์ดดิสก์หลายก้อนเพราะว่าถ้าเราทำพูลดิสก์หลายรอบมันหมายความว่ามันต้องเสียดิสก์ไปหลายก้อนแต่มันก็มีข้อดีแหละเพราะมันมี double redundancy ไงเหล็กกลุ่มนี้ก็3ก้อนเหล็กกลุ่มนี้ก็3ก้อนแต่เราเสียฮาร์ดดิสก์ไป2ก้อนถูกไหม2ก้อนเลยนะถูกไหม overhead เพราะมันเรท5 2ครั้งไงแต่นั่นไงเราก็เปลี่ยนวิธีว่าแทนที่จะดีไซน์ทีละ3งบไม่มีใช่ไหมหรือมีก็แล้วแต่เราแบบไปเลย12ก้อนเต็มตู้ไปเลยดิสเต็มตู้หรือครึ่งนึงก่อน6สมมุติแชสซีมัน3.5 นิ้วใส่ได้12ก้อนรอบแรก6ก้อนก่อนพูหนึ่งเรท5ถ้าซื้อ
เติมอีกซื้ออีก5ไม่ใช่ซื้อ1ก้อนซื้อ1ก้อนมาไม่มีประโยชน์แล้วอย่างงี้เป็นต้นหลายๆที่เนี่ยพอไม่ได้เทสต์ไม่ได้เข้าใจหรือ vendor ไม่ได้บอกอะอันนี้ก็อันตรายเนี่ยต้องเทสต์พวกเรามีอะไรที่ออฟฟิศในช่วงที่ยังไม่ขึ้น Production พี่รักแนะนำให้เทสต์มันจะได้เข้าใจและเก่งแล้วโจทย์ที่มันมีอยู่ในหัวเนี่ยถามนะครับถามตัวเองถามเราต้องตั้งโจทย์เพื่อที่จะทดลองถ้าเราทดลองแล้วในออฟฟิศเรามันเอาจริงนะเราเป็นคนดูแลระบบตัวเองอะพี่รักบอกเลยว่ามันเจอกันทุกวันน่ะมันต้องเข้าใจระบบตัวเองเนี่ยแล้วมันมีอะไรที่ทำได้เยอะแยะนะเนี่ยไม่เชื่อนะพรุ่งนี้ไปที่ออฟฟิศตัวเองเราดูแลระบบไอทีอยู่ถ้าเราเป็นคนที่กุมไอทีหรือทีมเราต้องมานั่งนึกและตั้งโจทย์อะไรที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงในระบบเราได้แล้วถ้าเกิดเหตุแล้วเราสามารถที่จะรักษาระบบได้ภัยร้ายแรงที่สุดคืออะไรสมมุติเรามองภัยร้ายแรงขององค์กรเราว่า ransomware ภัยร้ายขององค์กรของเราก็คืออาจจะเกิด system corrupt จาก disk โหนด1ตายนั่นโน่นนี่อะไรก็ว่าไปจุดอ่อนของระบบของเราในปัจจุบันยังมีอะไรบ้างใช่ไหมเราตอบโจทย์ audit ไม่ต้อง policy อะไรซับซ้อน audit ที่ชอบถาม backup นั่นนี่เราตอบคำถามเชิงนั้นเพื่อให้ผ่าน audit ไปเฉยๆหรือว่าเราทำได้จริงๆหลายๆองค์กรอ่ะไอ้เรื่องการตอบโจทย์ตรงนี้นะกลายเป็นว่าพวกเราก็ผักชีโรยหน้ากันเนี่ยนะจากประสบการณ์ที่เห็นนะผักชีโรยหน้าเพราะอะไรให้ผ่านมีพอมีแต่พอเกิดปัญหาทำไม่ได้เนี่ยนะครับพี่รักบอกเลยสิ่งหนึ่งที่ทำเยอะมากเลยนะเทสรีสโตร์แบ็กอัพหลายบริษัทนะขอพูดถึงเรื่องแบ็กอัพนิดนึงหลายบริษัททำเรื่องแบ็กอัพในบริษัทตัวเองแบ็กอัพได้โอ้ยดีใจล้นหลามนะครับแต่ปรากฏว่าแบ็กอัพสักเซสพอเอาเข้าจริงนะในเรื่องของแบ็กอัพเนี่ยมันสามารถดีไซน์ policy backup ได้อย่างหลากหลายบางองค์กรไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ไม่ให้ความสำคัญตรงนี้ไม่ให้ความสำคัญยังไงอย่างเช่นไม่มา classify หรือจัดแจงกลุ่มของแอปพลิเคชันในบริษัทตัวเองที่ใช้เป็น protection เลยว่าไอ้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันทำงานตัวเดียวไม่ได้ต่อให้แบ็กอัพมันได้แต่ถ้าไม่มีตัวอื่นลืมแบ็กอัพหรือแบ็กอัพไม่สอดคล้องกันก็กู้คืนระบบมีปัญหานะอย่างนี้เป็นต้นอย่างเช่นแอปพลิเคชันฟาร์มมันมีทั้ง Database อาจจะมี Node.js หรืออาจจะมีคอนเทนเนอร์รันอยู่ไมโครใช่ไหมอาจจะเป็น DevOps อย่างเงี้ยใครจะไปรู้ไอ้เนี่ยพอแบ็กอัพไม่สอดคล้องกันเวลากู้คืนก็ไม่ได้แต่คุณมีชุดแบ็กอัพหรือคุณแบ็กอัพไม่ครบองค์ประกอบของโซลูชันนั้นๆเนี่ย policy backup ก็ต้องมาจัดแจงแล้วต้องแยก job backup หลาย job ไม่ใช่ job เดียว everything ใช่ไหมก็ต้อง classify กลุ่มนี้นะ active directory กลุ่มนี้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อย่าไปเอาไปรวมกับอันอื่นนะเพราะไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันต้องการที่จะแบ็กอัพทีกับต้องการที่จะแบ็กอัพอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังมีเนี่ยพอไม่แจกแจงปัญหาก็คือว่าเปลืองพื้นที่โดยใช่เหตุจริงๆบาง VM เนี่ยเดือนหนึ่งมันยังไม่เช้งเลยเราอาจจะแบ็กอัพเดือนหนึ่งสัก2 ครั้งก็ได้แต่ดันเอาไปปนกับไอ้ที่ต้องแบ็กอัพทุกวันทุกชั่วโมงไปกันใหญ่เนี่ยการตระหนักตรงนี้สำคัญคนที่มีความเข้าใจถึงจะมองออกมากกว่าแค่ create job backup add VM gate เข้ามาเห็นว่า add ได้ก็ add มาแต่ไม่ได้คำนึงถึงว่าเฮ้ยไฟล์เซิร์ฟเวอร์ RPO เขาเป็นไปได้เนี่ย15 นาทีนะพอมันเกิดปัญหาว่าถ้าลบไปแล้วเสร็จปุ๊บจะกู้คืนเขาต้องการไฟล์ที่แบบใกล้เคียงปัจจุบันที่สุดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ต้องมาดีไซน์นะครับว่าแอปพลิเคชันนี้ในองค์กรเนี่ยเขาต้องการ RPO ที่แบบเนี่ยใกล้เข้าใกล้ศูนย์มากเข้าใกล้ศูนย์มากก็ต้องมาดีไซน์ว่าทำยังไงมัน continuous เลยได้หรือเปล่าหรือมัน5 นาที10 นาทีใช่ไหมครับ
หรือ continuous เลยอันนี้ต้องแยกออกมานะ job backup หนึ่งไอ้ชุดนี้ก็ต้องแยกออกไปพอ backup เสร็จปุ๊บก็ต้องส่งอีเมล warning อีเมลแจ้ง success ไม่ success พวกเราก็ต้องทำการระบบพวกนี้มันเป็นระบบที่รอ monitor success ถ้า fail ปุ๊บต้องมี action ใช่ไหม backup success ไม่มีปัญหา monitor อะไร backup monitor fail ทำไม monitor fail ล่ะพี่รักก็ถ้ามัน success เราย่อมสบายใจแต่พอ fail ถ้าเราไม่ action ไม่ได้มันต้อง retry backup แล้วให้มัน success ถูกไหมแล้วนะครับพอ backup เสร็จสิ่งหนึ่งที่มักจะเขาเรียกว่าอะไรพอ backup เสร็จก็สบายใจกันนะครับไม่เคยมาเทสเอาระบบขึ้นจำลองสถานการณ์80%ขึ้นเลยนะของทุกๆองค์กรคือมีแบ็กอัพก็แบ็กอัพสักเซสนะครับอาจจะทำดีเลยอย่างที่พี่รักบอกนั่นตรงนี้จัดแจงเรื่องแบ็กอัพจ็อบแยกทีละเอียดสอดคล้องกันตาม priority severity ของระบบแต่พอ restore ไม่เคยเทส restore ในการ restore เนี่ยก็ต้องคิดต่อนะว่า restore มันมีกี่ท่ามีทำได้แบบไหนบ้างอย่างเช่นไฟล์ corrupt เท่านั้นไฟล์เสียหายเท่านั้น restore ยังไงอันนี้เป็นท่าที่ได้ใช้บ่อยๆ restore ไฟล์ให้กับ user ใช่ไหมฝึกเทสนะบางคนไม่เคยทำเลยนะครับพอจะจับเมาส์มือสั่นดึกหรือประมาทดังนั้นต่อให้ไม่เกิดสถานการณ์ก็ต้องจำลองโอเคฉันจะกลับไปวันนี้จะตั้งเป็นออดิตตัวเองว่าทำได้หรือเปล่าเกิดซีนาริโอคือไฟล์เสียต่อมานะไดรฟ์มีปัญหารีสโตร์ไปทั้งไดรฟ์ได้ไหมรีสโตร์ทั้ง VMDK หรือ Virtual Disk ได้หรือไม่ทำยังไงทดลองแล้วรีสโตร์แต่ละแบบใช้เวลาเป็นแบบไหนRestore Database ล่ะทำยังไง Database อะไร SQL Server ทำยังไงSQL Server ถ้าเป็น Restore เป็น Database ทั้ง log ล่ะทำยังไงฝึกไปเทสนะมันต้องไปเทสRestore ไฟล์มันง่าย Restore ทั้ง VM ออกไปมันก็ง่ายแต่ด้วยความว่าง่ายใช้เวลานะแต่ถ้ามีท่า Restore เช่น Database มันเกิด corrupt จะ restore กลับไป restore ได้เป็นก้อนกลับไปสเต็ปคือทำ1 2 3ต้องติ๊กอะไรบ้างและรู้เลยว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ restore ออกมาทับของเก่าเลยหรือ restore เป็น database ชื่อใหม่หรือเอาไฟล์ออกมาเป็น .mdf ldf ใช่ไหมเพื่อที่จะเอาไฟล์นี้ไป attach เข้า SQL Server เครื่องที่จะเทสหรือยังไงหรือ attach หรือ restore ไปอยู่ another server เลยที่เป็น database instance เป็นต้นทำยังไงนี่ไงต้องตั้งโจทย์เรามีระบบ backup เรามีแอปพลิเคชันในองค์กรอะไรบ้างอะไรที่เป็นแอปพลิเคชันที่มันคอขาดบาดตายก็ต้องเทสนะต้องทำต้องฝึกไอ้พวกนี้ทำได้นะครับและอย่างน้อยเดือนละครั้งแล้วก็ต้องจับเวลาว่าเวลาถ้าเกิด worst case worst case มีการ restore ได้หลายแบบ restore actively user restore database แบบ database กลับไปที่ instance เลย restore Oracle database ทำไงใช่ไหมครับ restore exchange mailbox ทำไงนะครับพวกนี้ทำยังไงถ้าเราได้ลองได้ปฏิบัติได้จับความประมาทก็ไม่เกิดความชัวร์ในการ restore เราทำระบบ backup แทนที่จะชัวร์ backup เราต้องชัวร์ restore ชัวร์ restore ก็คือเรามั่นใจแน่นอนว่านะเมื่อเราไปคลิกที่จะ restore ตรงนั้นเราทำเป็นเราทำถูกต้องและเรารอบคอบพอคนทำงานด้านนี้มันต้องรอบคอบสมมติไป restore แล้วไป restore ทับ
ระบบโปรดักชันอื่นด้วยความสะเพร่าอันนี้ก็หนักพอไปทับระบบอื่นก็หนักใช่ไหมความรอบคอบการคลิกทีละคลิกการเช็คว่าเช็คนี้ restore ไปต้นทางปลายทางตรงนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมนะครับใจนิ่งๆใจเย็นๆทำด้วยความน่าเชื่อใจว่าไม่พลาดนะครับงานพวกนี้ต้องไม่พลาดงานที่ของเป็น System Engineer หรือ System Admin ที่ต้อง Maintenance ระบบโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการ Overwrite Delete Destroy พวกเราจะต้องมีความย้ำคิดย้ำทำว่า1ฉันทำถูกเครื่องถูกที่ถูกจุดแล้วใช่หรือเปล่าหลายคนนะครับพลาดเพราะว่าย่ามใจทำไวหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะอุปนิสัยนั้นน่ะนะครับทำให้ไม่ recheck double check ไม่ย้ำคิดย้ำทำนิสัยย้ำคิดย้ำทำไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะมันมีประโยชน์นะคือมันช่วยให้เราเองเนี่ยตระหนักมากขึ้นว่าเฮ้ยทำถูกหรือเปล่าเนี่ยเราทำถูกหรือเปล่าเราทำถูกเครื่องหรือเปล่าถ้าเราทำผิดโอ้โฮเครียดเลยนะครับเครียดแล้วมันส่งผลกับชีวิตหน้าที่การงานเราเลยอาชีพเราเลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องฝึกที่จะคุ้นเคยกับระบบตัวเองและสเต็ปของตัวเองที่ต้องฝึกสเต็ปนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องแบบทำให้เรานี่จดจำนะทำให้เราจดจำแล้วก็ทำให้เราเองเนี่ยไม่พลาดเพราะเราจะเฮ้ยทำงี้เฮ้ย recheck เฮ้ยนี่ recheck recheck ก็คือคลิกว่าตัวเองอยู่ถูกเครื่องแล้วใช่ไหมทำถูก database แล้วใช่ไหมทำถูก user แล้วใช่ไหมทำถูกไฟล์แล้วใช่ไหมใช่ใช่ๆแล้วเราก็ต้องกล้าคอนเฟิร์มตัวเองว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วไม่ใช่ว่าย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำโดยที่ไม่มีสติไม่ได้อ้อใช่แล้วฉันอยู่จุดถูกจุดแล้วฉันทำถูกเครื่องแล้วฉันทำถูกไฟล์แล้วโอเคงั้นคอนเฟิร์มนะเดี๋ยวผมทำแล้วนะโอเคนะดูด้วยกันนะคลิกอย่างมั่นใจและทำการที่เราฝึกฝนบ่อยๆก็จะทำให้เราดู1แหละเราเองก็รู้สึกดีกับตัวเองนะรู้สึกดีตัวเองเพราะเราเป็นคนที่แบบมีความละเอียดรอบคอบใช่ไหมเรารอบคอบเราทำเป๊ะ success และจากการที่เราเทสต์มาเราไม่มีมานั่งงมลองผิดลองถูกหรอกเพราะเราทดสอบอย่างพี่รักเองทำ lab เยอะแม้กระทั่งการดีไซน์ระบบเนี่ยหรือการจะ implement หรือการจะ migration ระบบเนี่ยเทสต์ยังเยอะนะครับเทสต์ยังเยอะนะครับนี่เดี๋ยวเดือนปีหน้ามีองค์กรหนึ่งที่เขารู้จักพี่ซึ่งเคย migration Active Directory ให้นะเขาเปลี่ยนชื่อองค์กรเขา Active Directory มันต้องเปลี่ยนชื่อซึ่งมี client อยู่ประมาณสัก400-500 client คอมพิวเตอร์มีเซิร์ฟเวอร์เพียบมีเซอร์วิสที่มันอิงกับ AD ด้วยนะก็กำลังหาเวลาที่จะเทสช่วงนี้ยุ่งหน่อยเทสคือ1 rename Active Directory มีผลกับแอปพลิเคชันมีผลกับ client หรือไม่2ทำ Active Directory ใหม่เลยแล้ว migration ทั้งคอมพิวเตอร์และ user มาที่เครื่องใหม่เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไฟล์แชร์ก็ย้ายมาเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นอะไรย้ายมา database ย้ายมาถ้ามี Exchange ก็ต้องย้ายมากระทบไหมเนี่ยต้องเทสในทุกๆ scenario เลยนะครับถามว่าเซอร์วิสนี้แพงไหมล่ะก็แพงนะครับแต่ถ้าเทียบกับว่าคุณลองไปจอยโดเมนใหม่ดูสิ400เครื่องคุณมีไอทีอยู่กี่คนใช่ไหมนะครับแต่ทำก็เสี่ยงเหมือนกันดังนั้นจะต้องหาวิธีการลดความเสี่ยงในวิธีที่ทำให้ได้ว่าวิธีไหนเสี่ยงน้อยที่สุดอ่าใช่ไหมครับไม่เสี่ยงครั้งเดียวเลยมหาศาลเสี่ยงน้อยสุดอย่างน้อย roll back ได้เป็นต้นนะครับเนี่ยประมาณนั้นดังนั้นพวกเราเองก็ต้องมีเวลานะครับระบบที่ตัวเองดูแลตั้งคำถามมันหน่อยแล้วก็ไปดูแลมันแล้วมันท้าทายก็คือเรายิ่งดูระบบยิ่งง่ายเราต้องเก่งมากขึ้นการทำงานจะง่ายก็คือเราต้องเก่งก็คือมีความรู้โดยลงมือทำเข้าใจอย่างแท้จริงไม่ใช่
ครูพักรักจำมันก็ดีนะ แต่มันเหมือนกับมันจำได้แค่ว่าทำตรงนี้ แต่เราจะต้องเข้าใจว่าระบบของเรานี่นะครับ มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มันส่งผลกระทบกับยูเซอร์ยังไงยูเซอร์มีกี่คนก็ต้องคิดถึงอย่างนั้น คนที่เป็นไอทีเนี่ยหลายคนมีทัศนคติที่เข้าใจผิด คือมองว่าตัวเองกับระบบสำคัญยูเซอร์ไม่สำคัญ แต่พี่รักอยากจะสอนแนะนำใหม่เลยว่าระบบไอทีที่เราดูแลระบบนี้ เราได้มาดูแลระบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบนี้ใช้ทำมาหากินในกระบวนการในธุรกิจในองค์กรบริษัทเรา คนที่ใช้ก็ต้องใช้งานได้อย่างราบรื่น เราเองก็ต้องจัดการระบบนี้ให้ดีนะครับ โดยให้มีผลกระทบกับยูเซอร์น้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นเวลาจะทำอะไรก็ต้องนึกถึง plan change request approve request ดูเรื่องผลกระทบใช่ไหมครับยืนยันและถูก approve อีกทีนึงควรจะมีระบบนี้ในองค์กรนะครับไม่ใช่ IT 1 คนทำอะไรปุ๊บทำปุบปับนิสัยอย่างนั้นไม่ค่อยดีนะครับเวลาเราจะทำอะไรก็ตามในองค์กรเรา มันจะมีคนได้รับผลกระทบ IT จะแบบร้อนวิชา เรียนรู้แล้วร้อนวิชาแล้วไปทำไม่ได้นะครับน้องๆหลายคนเขาไม่เข้าใจนะครับดังนั้นพวกเราต้องเป็นคนคุณภาพ คือบริการต่างๆในองค์กรเราอย่างเรามีเซิร์ฟเวอร์เราไม่ต้องนี่อยู่ๆจะเป็นรีสตาร์ทไม่ได้ ซึ่งคนไอทีโดยมากก็เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วแต่น้องๆจูเนียร์อาจจะไม่เข้าใจ หรือทำอะไรบางอย่างไปอัปเดตแพทไปอะไรต่างๆอัปเดตเลยโดยรู้เท่าไม่ถึงการพออัปเดตเสร็จปุ๊บช่วงที่อัปเดตนั้นอาจจะไม่มีปัญหาแต่พอรีบูตอีกกลับขึ้นมาปุ๊บไปแล้วแอปพลิเคชันไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นก็ต้องเราอาจจะมาเซตกระบวนการกันนะยูเซอร์ซีเรียสมากถ้ายูเซอร์เนี่ยทำงานไม่ได้มันส่งผลกระทบกับออเดอร์ productivity บริษัทนะครับไอทีทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผลกระทบกับระบบอย่าทำโดยเลินเล่ออำเภอใจก็จำเป็นหรือไม่เช้งนี้คริติคอลหรือเช้งนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก่อนเช้งผลกระทบคืออะไรประโยชน์คืออะไรแล้วก็ต้องมีการแอปพูฟแล้วค่อยทำเนี่ยซึ่งกระบวนการที่พี่รักว่ามันก็ไม่ใช่มันอยู่ใน IT Service Management รู้ไหมนะครับพี่รักเองเนี่ยก็ต้องเล่าให้พวกเราฟังว่าได้ประโยชน์จากเรื่อง IT Service Management เนี่ย ITSM ถ้าเราไปอ่านจะทำให้เรามีกระบวนการที่ดีในตัวเองมากๆ ITIL สมัยก่อนเคยไปอบรม ITIL เหมือนกัน ITIL อาจจะเข้าใจยากแต่พอเราจะไม่สามารถเอา ITIL ซึ่งเป็น best practice หรือไกด์ไลน์พวกนี้มาใช้งานอย่างครบถ้วนหรอกเราอาจจะไม่ใช้ได้บางส่วนหยิบมาใช้อย่างเช่น operation management อย่างเงี้ยใช่ไหม ITIL ปัจจุบันเป็นเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้พี่รักก็ไม่ได้ตามแต่เราเอามาใช้บางส่วนหรือ ITSM อย่างเงี้ยสมัยก่อนก็มี Microsoft Operation Framework ก็มีมันเป็น best practice ที่จะแนะนำให้เราว่าถ้าเราจะจัดการด้านอะไรมีสเต็ปอะไรบ้างไกด์ไลน์มี process มี workflow แนะนำเราไม่จำเป็นต้องทำทุกขั้นตอน workflow ก็ได้คนเราอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่มันจะให้เราเห็นไกด์ไลน์นั่นแหละนะครับแล้วการจัดการอีกอันนึงที่มักจะเห็นแล้วก็อยากจะแนะนำให้ไปปรับปรุงถ้าเป็นอยู่ก็คือ user administrator นะในบริษัทเราทีมเรา IT มี5 คนทุกคนเข้า administrator นะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่แนวทางก็คือนะครับให้กำหนดสิทธิ์ของ user ในกขอคอนะครับให้เป็นชื่อเขาเลยสมมติเขาจะคนนี้มีสิทธิ์เข้า Active Directory Management Level Administrator
ก็ delegation นะจริงๆมันมีในคอร์สสอน Windows Server 2022นะใครเป็นเมมเบอร์ตอนเนี้ยคอร์ส Windows Server 2022พี่รักตอนแรกกะว่าจะต้องให้อะไรนะ level VVIP มีน้อยคนไงนะครับแล้วก็อะไรนะสาวก Tech Adopt ตอนนี้พี่รักปล่อยให้ตั้งแต่ membership ทุกคนนั่นแหละคอร์ส Windows Server 2022นะจากไม่เป็นไม่เข้าใจจนกระทั่งเป็นมืออาชีพเริ่มต้นตั้งแต่เดือน50 บาทก็ไปเรียนได้เลยมีนั่นแหละ คนทั่วไปเข้ามาจะไม่เห็นนะไอ้คอร์สเนี่ยจะไม่เห็นปกติคอร์สนี่มัน 4,000 บาทตอนนี้พี่รักเอามาปล่อยแบบนี้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาปีที่แล้วปล่อยไปสักเซสแล้วได้ทำคลิปครั้งเดียวได้หลายตังค์แล้วว่างั้นเถอะนะครับพี่รักก็เอามาให้พวกเราได้เรียนแต่ต้องเป็นสาวกไงไม่ใช่ดิต้องเป็นเมมเบอร์จอยเมมเบอร์นะบอกไว้ก่อนต้องจอยเมมเบอร์นะครับก็พี่รักให้คุณค่าของคนที่เป็นเมมเบอร์เพราะเขาสนับสนุนช่องพี่ใช่ไหม พี่ก็ขอตอบแทนด้วยแบบนี้มีคิดมากแล้วตอนแรกก็คิดมากอยู่นะครับของฟรีมันมักจะไม่ค่อยเกิดเบเนฟิตหรือแรงจูงใจดังนั้นก็ต้องเป็นเมมเบอร์แล้วก็ได้เรียนในนั้นถ้ามีคอร์สอื่นๆที่เริ่มลึกเข้ามาจะเอาให้อยู่ในเมมเบอร์นะครับหัวข้อฟรีๆจริงๆหัวข้อฟรีๆถ้าคุยให้ฟังเชิง Engineer เชิง Technical ก็ได้นะเดี๋ยวก็ทำ lab ให้ดูปัจจุนะครับแต่พออะไรที่มัน Advance แล้วมันดีขึ้นเอาให้เมมเบอร์เราด้วยดีกว่าเขาสนับสนุนเราเป็นต้นนะนั่นแหละครับนะก็ไอ้ทักษะในแง่ของการบริหารจัดการการจัดการมันสำคัญคนไอทีคนไอทีเนี่ยทำงาน Technical Support Help Desk หรืออะไรก็แล้วแต่เราเติบโตไปอีกขั้นได้ก็คือเราต้องรู้ทักษะบริหารจัดการระบบจัดการยังไงจัดการระบบในเชิงของแก้ไขปัญหา problem management ทำยังไงใช่ไหม problem management ทำไง event ที่มันเกิดขึ้นทำยังไง demand management ต้องทำยังไงไอ้พวกเนี้ยสำคัญ budgeting finance management ทำยังไงนะครับพอพวกเราทำงานไปก็ต้องพอถึงจุดๆหนึ่งงานไอทีมันก็ต้องมีการตั้งงบประมาณเหมือนกันนะระบบเนี้ยในองค์กรเราควรจะดีไซน์ระบบขององค์กรเราเนี่ยให้มันเป็นยังไงเพื่อสอดคล้องกับเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยเราจำเป็นต้องซื้อของแบบ Enterprise High End เลยไหมหรือเราซื้อของเกรดนี้ได้ซึ่งก็รองรับได้แต่ลดคอสลงมานะโซลูชันที่เราจะไปเป็นยังไงนะโจทย์ที่เราอยากจะได้คืออะไรเราอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่หาคนที่เข้าใจมาแล้วเราหาเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าแบบนี้นะครับพี่รักทำหน้าที่นี้ประจำเพราะถูกเชิญไปที่ลูกค้านะครับเช่นคนอื่นถูกเชิญไปก็ไปนั่งตอบคำถามนะครับก็เล่าให้ฟังว่าลูกค้าพี่รักเองเป็นบริษัทเอกชนนะไม่ใช่ user ไม่ใช่ consumer ไม่ใช่ consumer เป็นบริษัทเอกชนก็ต้องไปฟังก็ต้องไปรับฟังปัญหาความต้องการตอบ handle question นะครับจะได้ทำงานให้หรือไม่นั้นนะลูกค้าเก่งกว่าพี่อีกนะเขามีคำถามและมีข้อกังวลใจพี่ก็มีหน้าที่ในการตอบคำถามดิสคัสกันนะครับถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราแถหรือไม่พูดจาไม่ถูกต้องก็ลูกค้าก็ไม่ trust คนเรามันมองตากันมันก็รู้แล้วนะทุกวันนี้สมมุติเราคุยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเรามองตากันเราจะรู้เลยว่าคนนี้รู้จริงไม่รู้จริงใช่ไหมครับเหมือนกันนั่นแหละเราก็ซ่อนตาดำไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จริงแล้วเราเริ่มพูดแปลงๆลูกค้าหรือพวกเราก็ไม่ trust ละไม่โอเคนะครับแล้วเริ่มตอบคำถามได้นะถ้ามันต้องอย่างนั้นมันมีเงื่อนไขเพียบอย่างนี้ไอ้ทักษะอย่างเงี้ยมันก็สำคัญนะถ้าพวกเรามีความเข้าใจอย่างดีโดยเฉพาะไอทีในองค์กรของตัวเองที่ดูแลอยู่เวลาผู้บริหารหรือเวลาอะไรเงี้ยมาถามหรือมีโปรเจกต์เราเองก็จะมีคุณค่าต่องานเพราะว่าความรู้ประสบการณ์เราที่เราสั่งสมมามันช่วยองค์กรเราได้ช่วยทีมเราได้ไงคำพูดเราพูดไปกับอีกคนหนึ่งไม่รู้มันต่างกันเลยนะครับถ้า
ถ้าเราเป็นคนใส่ใจเข้าใจรู้จริงลงมือทำบ่อยเทสใน lab ตั้งคำถามเก่งยิ่งการตั้งคำถามคมคายและทดสอบอะไรล่วงหน้าแล้วรู้เราจะสามารถตอบได้เลยว่าเอ้ยอันนี้ทำได้ไม่ต้องกังวลใช่ไหมครับและอธิบายให้ว่าทำไมไม่ต้องกังวลทำได้อย่างนี้จุดนี้ทำได้อย่างนี้จากตรงนี้เคยมีประสบการณ์แล้วถ้าคิดว่าจะขยายธุรกิจเติบโตไปสมมตินะถามว่าระบบปัจจุบันเอาอยู่ไหมคุณรักระบบปัจจุบันเนี่ยรองรับอนาคตกี่ปีเป็นคำถามที่ตอบยากใช่ไหมเราก็ต้องมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับต้องเข้าใจแอปพลิเคชันในองค์กรของตัวเองนี่ผมเจอเยอะมากเลยคำถามเนี่ยคุณรักคิดว่าระบบที่คุณรักดีไซน์เนี่ยมันจะรองรับธุรกิจของเราเนี่ยได้อีกกี่ปีลงทุน5 ล้านเนี่ยซื้อคุณรักเนี่ยคุณรักคิดว่ารองรับธุรกิจได้กี่ปีโอ้เป็นคำถามที่ยากที่ตอบยากนะครับแต่พี่รักเคยตอบมาแล้วนะถ้าจะแบร์ไตให้พวกเรารู้ด้วยก็คือว่าแน่นอนล่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่า business นี้แอปพลิเคชันของธุรกิจมันคืออะไรคำว่า growth ของธุรกิจกับ IT growth มันเป็นแบบไหนมันคืออะไรธุรกิจเติบโตไปอย่างเช่นธุรกิจเป็นแบบขยายสาขาวันปีนี้มี50 สาขาปีหน้าจะมี80 สาขาเพิ่มอีก30 สาขาสาขาที่30เพิ่มขึ้นคำถามคือมันใช้ทรัพยากรอะไรล่ะบนระบบ Data หรือข้อมูลคืออะไรถ้า Data เป็น Text Data เป็นรูป Data เป็นวิดีโอก็ต้องมานั่งดูกันว่า Growth Rate เป็นยังไงและปกติในแอปพลิเคชันโต Database โตในเชิงไหนเชิง Capacity เชิงในแง่ของการใช้ Memory เยอะหรือ CPU เยอะระบบนี้เป็นยังไงภาพรวมของระบบเป็นยังไงนี่แหละครับตอบได้ในขณะเดียวกันเรายังเป็นคนดูแลระบบให้ด้วยเราก็จะเห็นการ growth หรือ behavior พฤติกรรมของระบบใช่ไหมและทางหนีทีไล่ในแง่ของการสมมติมันเกิดคอขวดจริงๆทำไงโซลูชันคืออะไรมันเกิด poor performance ทำไงซึ่งมันจะเกิดเมื่อไหร่ล่ะอีกกี่ปีก็ไม่รู้ซึ่งยากมากถ้าดีไซน์ดีปัญหาน้อยพี่รักเคยบอกทุกคนว่าระบบไอทีเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือคุณดีไซน์ไม่ดีคุณดีไซน์บางทีก็เป็นข้าวต้มมัดทุกอย่างมัดรวมกันบางทีคุณก็ไม่ได้นึกถึงการดีไซน์เลยก็เกิดปัญหาและบางทีเนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่าปัญหาของ poor performance ที่มันเกิดขึ้นบางทีมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากบางอย่างเท่านั้นแก้อันนั้นได้จบนะครับโอ้ผมคุย93 นาทีแล้วโอเคครับก็มีคนเข้ามาถามเรื่องพอดีเจอติดปัญหาเรื่อง BitLocker แก้ไงถ้ามีโอกาสพอดีพี่รักไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง BitLocker เคยติดมาแล้วแก้ได้แล้วแต่มันมีหลายอาการเหลือเกินมันไม่มีตัวอย่างจริงๆให้แก้นะครับตอนนี้เคยเป็นและแก้ได้จากวิธีที่เคยแชร์คลิปไม่มีปัญหาแต่บางคนมีปัญหามันเด้งอยู่นั่นแหละอันนี้พี่ก็ยังไม่ชัวร์เพราะปัญหานี้หลากหลายปัจจัยเหลือเกินนะถ้ามีโอกาสเห็นหรือเจอหรือนั่นนะจะเอามาบอกนะครับคุณ420 Music Studio นะครับก็ดีครับถามมานะครับบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ถ้ามีเจอซีเนโอว่ามันเกิดปัญหาอะไรก็ตามก็นั่นนะครับช่อง Tech Adopt ก็ยังคงเอาสาระความรู้มาฝากพวกเรานะครับเรื่อยๆนะก็เอามาฝากเรื่อยๆอาจจะเป็นความรู้เชิงไทยแหละจริงๆความรู้เชิงเนี่ยที่มาให้เนี่ยให้ข้อมูลเชิงเป็นประสบการณ์ก็ดีนะมันก็จะทำให้พวกเราเองเนี่ยรู้ว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้ทำยังไงตัดสินใจยังไงทำไงต่อได้บ้างนะครับก็พี่รักทำงานกับน้องๆก็คอยชี้แนะนะครับบางทีเขาไปทำแล้วเขาทำได้ดีกว่าพี่ ก็สนุกดีนะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยแล้วพี่จะได้เก่งช็อตคัท
แทนที่เราจะทำคนเดียวให้เขาไปทำช่วย ปรากฏว่าเขาทำได้ดีกว่าเราอีกนะครับอ้าวป่านธเนศน้ำท่วมปลาคาร์ปตายเยอะเลยป่านเอ้ยนะครับก็แต่ไม่หนักมากคือน้ำมันเข้าในออฟฟิศแต่ว่ามันไม่เข้าในบริเวณออฟฟิศแต่ไม่ได้เข้าในตัวบริษัทไม่มีปัญหานะครับแต่รถเนี่ยรอรอเคลมประกันอยู่เพราะว่ามันแช่น้ำแต่ไม่ได้ท่วมเยอะนะรถนะโอเคครับ วันนี้ก็95นาทีแล้วเป็นการไลฟ์ที่ยาวนานแต่ขอบคุณพวกเราที่เข้ามาคุยด้วยแล้วก็มาดูนะครับครั้งต่อไปอยากให้ไลฟ์หัวข้อไหนก็บอกได้นะจะเอาความรู้ตรงนั้นมาคุยกับพวกเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะ95นาทีครับไม่เคยไลฟ์ได้ขนาดนี้เออได้ความรู้เทคนิคจากไลฟ์เยอะเลยครับโอ้ครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่ามีหัวข้ออะไรถ้าพี่คิดไม่ออกแนะนำพี่ก็ได้นะจะได้มาคุยนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมามันจะได้เกิดประโยชน์นะโอเคครับเจอกันในการไลฟ์ครั้งต่อไปสวัสดีครับ